ใจขึ้นอย่างถ้าจะขึ้นเดี๋ยวผมเปิดใจกันพูดนะคะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ตอนจบแล้วเราจะลุยเดี่ยวเลยชัตเตอร์เราจะลุยเดี่ยวเลยจากชัตเตอร์จะได้สักพูดนะเก็บพูดนะคะแล้วก็เธอก็คือประสบอุบัติเหตุด้วยประเด็นไม่ยังไม่ได้เกมลืมขอเก็บสักครู่นะคะเดี๋ยววันนี้ลุยสาวชัตเตอร์จบเนาะขึ้นหน้าจอขึ้น วันนี้ก็เธออยู่บ้านคนเดียวด้วยค่ะ ก็คือบอกเวกได้เนาะแต่ที่ภาคก็จริงๆก็เอาความจริงคือจำไม่ได้แล้วว่าเสียงภาคแต่ละตัวเองอะบ้างนั่นแหละน่าจะมาแล้วเริ่มเลยนะจ๊ะอืมจะอันนี้ตอนไหนโอเคมาเริ่มกดเอาเอาไปนว่าก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เราก็อยู่ในเฟสกุหลาบและเป็นเรื่องกิจกรรมกุหลาบและสตราภาคจบนะคะเพราะเราดีเราจะเล่นกันให้จบเลยเริ่ม ขอมัดผมสักครู่นะคะแล้วก็ปรับเวลาเป็นช้าๆเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะเผื่อว่าไม่สมโอเคเดี๋ยวต้องเปิดโหมดสตรีมแล้วล่ะเพราะว่าที่จะแจ้งเตือนไม่ได้ก็จะเปิดตรงไหนวะเดี๋ยวนะมันเปิดตรงไหนวะโหมดสตรีมเปิดจ้ะอ่ะเริ่มเหมือนตั้งแต่เดิมอ๋อเรายังไม่ได้ปรับไปเริ่ม
หลาบรัศดาชั้นที่3เกาะโดดเดี่ยวที่ซ่อนอยู่ในสายหมอกการถ่ายทำและการสืบสวนคดีดำเนินไปอย่างต่อเนื่องหลังจากผ่านไปเพียงไม่กี่วันทุกคนเป็นไงนะวันนี้เปิดฉากติดจอของตัวละครหลักทั้งสองแล้วความสำเร็จของพวกเราอยู่อีกไม่ไกลแล้วล่ะอีกตามหมายความว่าถ่ายทำเสร็จที่แล้วล่ะจะรู้อะไรเยอะจังเนาะแบบนี้เป็นการเผชิญหน้ากันครั้งสุดท้ายระหว่างสองทหารเสือกับทหารบาลอนโดยจะมีฉากแอคชั่นค่อนข้างเยอะลูกตาที่ฝึกก่อนหน้านี้ก็พอแล้วล่ะเตรียมตัวเลยนะ3 2 1 The view is beautiful tonight. It reminds me of that fateful night 10 years ago. ทำให้ฉันนึกถึงคืนนั้นเมื่อ10 ปีก่อนเลยล่ะ And now that I've said it, สูดหายใจ I เข้า can แบบ even นี้ make out ฉันก็ the ได้กลิ่น faint หอมของผ้า fragrance ส of มุนไพร herbal ด้วย tea in the air. ปากไอ้เจ้าคอนชั่วข้าคุณแม่ My dear Iris, have Iris you ที่ forgotten รัก your พูดจากัน manners? ซะแบบนี้ได้ How ยัง can ไง you speak like เป็น this พ่อ to ของ your แก own นะ father? I'd sooner ต่อ swallow ให้ all จะ of เลาะ my พัน teeth ที่ than call you father. เลาะฟันที่สุดท้ายในปากของฉันออกมาก็อย่าหวังว่าฉันจะพูดคำนี้ What did I expect? แล้วลูก Seems สาว the ของฉัน daughters have พวก turned แก out ยัง to ค be งชื่อ just และ as เหมือนแม่ที่ obstinate โง่ as ของ their พวกแกไม่ foolish ดี mother. In this ใน world, สังคมนี้ mora and การมี status ทั้ง is เงินและมีตำแหน่ง everything. นั่นก็หมายถึงการมีอำนาจเบ็ดเสร็จ She thought she could หล่อน blackmail คิด me ว่าจะ using สามาร her ถใช้ลูก children มา and บีบบัง force คับ me ขอ to ร้อง grant ได้ her นั่นเหรอ recognition and ไม่ concessions. หล่อน How หล่อนไร้ naive เดียง can สา a woman เกินไป be? แล้ว Mother never คุ asked ณ a แม่ไม่ single เคย thing ขอแล้ว of อะไร you. แกเลย All คุณ she แม่แค่ wished อยาก was ให้พ for วกเรา us มี to ชีวิต live ที่ a สงบสุขเหมือน peaceful คน life. อื่น It was you who ๆเป็น personally คือ brewed ขอ the งพวกแก poison ที่ of ปรุงยา prejudice พิษที่ and เรียกว่า sent อค Mother ติ to her มา death. ฆ่าแม่ Compared to that ถ้าเทียบ deadly กับยาพิษ poison, นี้แล้ว the 2 กระ bullets สุน that ซอง will นั้น soon ที่แก pierce กำลัง through จะได้ your กิน heart นั่ will น be คือ like sweet mercy. นั่นถือว่าหวานกว่าเยอะเลยล่ะ And เพราะ that's งั้นแต่ exactly บอกว่า why พวก I แก said ได้ดี you're ตาเหมือน just กั as นเลย naive as her. ที่ว่ามีปืนซองกระบอกก็ชนะแล้วเหรอ So let's see. ไหนฉันขอดูหน่อยสิว่าเงินกับตำแหน่งหรือว่าปืนในปืนพวกแก Or อันไหน the จะ two ร้ายกาจ muskets กว่า in กัน your hand. Get them! บุกเข้าไปซะ To leap! There are too many of them! It'll be okay. We'll cover each other, เป็น Iris. ไรแอนวิสก็ต้องคอยระวังด้วยกัน And Mother will be watching over us คุณ too. แม่เองก็ต้องคุ้มกันพวกเราอย่างแน่นอน ก็คือจบแล้วไปจัง You've lost. แกแพ้แล้ว To think ไป I'd ถึงเลย lose to ว่า my พวก own แพ้ two จริง kids. หนูสองคนนี้ We are no พวกเราไม่ใช่ children of หนู yours. ของแกแล้วพวกเราก็ไม่ได้คิดว่าที่นี่คือบ้านด้วย Then tell me, บอกสักทีว่า what ทั้งหมด did นี้ you ทำ do เพื่อ all อะไร this for? You lost พวก your เธอสูญเสีย mother แม่ไป and แล้ว will soon เดี๋ยวจะ kill ทั้ง your ทั้ง father as ฆ่าพ่อ well. ของตัวเองอีก What นอก will จาก you โทษ gain ฐาน in ความ the ผิด end แล้วยัง other เหลือ than อะไรไว้อีก sentences? We will gain เหลือความ our ยุติธรรม long ไว้ไง awaited just. It's over. มันจบนะในที่สุด Finally, มันก็จบสัก it's ที over. So, where will you go พี่ now, สาว Tulip? ต่อไปจะไปที่ไหนกัน I'm not too sure, Iris. Maybe somewhere ก็ with หนึ่ง lots นะ of เธอปลั๊ก flowers. คีย์บอร์ดหลุด After all, Mother Yeah, always fine. did love May not going have. where the blossoms were. What about you? เอ็กซ์ไม่รู้ไอริสบางทีอาจจะเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยดอกไม้สดสวยอย่างที่คุณแม่เคยบอกบ่อยๆก็ได้น้องละโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาตะปูเด้ออะไรอ่ะ I. หนูอยากไป want to go ทำความ visit สะอาดหลุม Mother's ศพให้ grave. คุณแม่ก่อน Yeah,
That's เป็นความ not a คิดที่ bad ไม่เลว idea. Huh? นี่ Talib, ดูนั่น look! สิ What is it? อะไรเหรอ It's Mother's favorite. ดอกเรนโบว์โรสที่คุณแม่ชอบบานแล้ว Look, it's blooming again. พิ Excellent! เศษแบบพิเศษเหลือเกินและเองยังนึกไม่ถึงเลยว่าฉากนี้จะถ่ายออกมาได้ล่ำได้ถึงเพียงนี้นิดเดียวผ่านเลยนะเนี่ย And all right, everyone. แล้วขอประกาศว่า We've got การ a แสดง wrap ปิ for ดจอของตัวละคร Tooth หลัก and เสร็จ Iris. สิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Congratulations, Ayaka and ยินดีด้วยนะที่ตัดชาเรสยินดีด้วยกับการปิดจอค่ะ Thank you. ขอบคุณทุก I คน didn't นะเจ้า expect ค่ะ our parts to ที่ wrap ไม่ถึง so เลยว่าบทของ quickly. ฉันกับฉันรู้จะถ่ายเสร็จแล้วขนาดนี้ I wish I could Yang savorรู้สึก the เสียดายอยู่นิด experience หน่อย for เลย just a bit longer. ฉันเข้าใจฉันเข้าใจบางทีอีกไม่กี่วันก็จะไม่ได้เล่น กด ไม่ได้เล่นดีทะเลแล้วก็ยังรู้สึกเสียดายจังเลยนะถ่ายทำภาพยนตร์นี้เป็นเรื่องที่สนุกจังเลยนะแต่เรื่องเองก็เก่งเหมือนกันเลยนะประโยคนั้นน่ะเด็กค่อยๆยุติธรรมไว้ใจฉันนะสุดจะเท่เกินต้านเลย That is indeed my ที่เป็นบท favorite พูด line ที่ in สุ the ดยอ whole ดที่สุด book. ในหนังสือ I เลย still remember แต่ trying to ก่อน act พอ it อ่าน out in my ตรง room นี้ the ที first ไร few ก็มา times จะ I read ทำ it. ท่าทางอยู่ในห้องของตัวเองทุกครั้งด้วยที่ไม่ถึงเลยนะว่าชาลุตเองก็มีมุมแบบนี้อยู่ด้วย Who doesn't like stories where the ผู้ guilty ชั่ว are ร้าย punished ถูก and ลงทัน justice คนที่ prevails over ทำมี evil? ชัยเหนือความ Don't ชั่วร้าย forget, I'm จะ the มีใคร captain ไม่ of ชอบ the ตอน Special จบแบบ Security and นี้บ้าง Surveillance ล่ะ Patrol. อย่าลืมสิว่าฉันคือหัวหน้าทีมรัตระเวนพิเศษของฟอนเทนเลยนะ Captain, I have something urgent to report. ให้หัวหน้ารายงานสถานการณ์ฉุกเฉินจะเป็นต้องการรายงานค่ะ Please excuse me, everyone. ขอโทษนะทุ I'll ก be คน back in ฉัน just ต้อ a ง moment. ขอตัวก่อน It's okay, don't ระวั worry งใจ about เล it. ยระวังใจแล้วไปทำธุระเถอะลืมขอโทษค่ะลืมเปลี่ยนภาพ Was she whisked away by work ไม่เป็นฉาก already? I was just ลื about ม to เปลี่ยน tell ฉาก her how great she did. โอ๊ยลืมเปลี่ยนฉากโอ๊ยเปาะเว้ยเนี่ยวันนี้ไม่มีอะไรแต่แกงๆตั้งแต่เช้าละเล่าเลยนะว่าแต่เช้าอ่ะของหล่นใส่นิ้วก็คือ แล้วนิ้วไหนไม่นิ้วนะคะ นิ้วข้างซ้ายนิ้วนาง ก็คือเป็นนิ้วที่ไว้ใช้เล่นเกม ก็คือกูกดแรงไม่ได้แล้ว เพราะว่าอะไรเจ็บนิ้ว เนาะ2วันนี้ไฟบ้านดับทั้งวัน กูอยู่ยังไง กูจะอยู่ยังไง ทำไมถึงถูกเรียกตัวไปซะแล้วล่ะหรือว่าไม่ชมนางสักหน่อย It seemed like some เป็นเหมือนว่า urgent จะมีงาน official สำคัญที่ต้อง business. ทำนะเจ้าค่ะ Then อ๋อ perhaps นี่ก็ยัง we ดี should ที่ thank วัน the นี้การ stars ถ่าย that we ทำ were ในส่วน able ของ to พวก wrap เจ้า both ผ่าน of ไป your ได้ parts ด้วย so ดี quickly today. งั้นถ้าจะต้องปรับ Switching แผน around การ the ถ่าย filming ทำแล้วก็ค schedule ง would ยุ่ have ง been ยาก a นะ real ดู pain. Anyway, จริง I สิ actually เราจะ came มาบอกทุก over คน to ว่า let วันนี้ everyone เลิก know งานก่อน that เว we're ลา all ได้ done รีบ for กลับไปพักผ่อน today. เถอะ You can go home and get some. And one แล้ว last ก็ thing, อาย Miss กาศทักษะการ Ayaka. แสดงของเจ้ายังเข้าถึงบทบาทเหมือนเดิม ไม่คิดจะเป็นนักแสดงฝีมืออาชีพจริงๆหรอ พอดีเราบังเอิญรู้จักคณะละครหนึ่งที่กำลังรับสมัครตำแหน่งนักแสดงนำหญิงอยู่พอดี Troupe that's still looking for a lead actress. Thank you for your kind ขอบคุณ words, ผู้กำกับ Director รีน่าที่ Farina. ชมเชยนะเจ้าค่ะแต่สำ Unfortunately, นักยาชิโรที่อินาซึ there มะ are ยัง so มีเรื่อง many ที่ matters that ต้อง I จัด have การ to อีก take มาก care of มาย back home at the ก็ยังไม่ Yashiro สามารถหยุด Commission. ที่ฟอนเทปเพื่อทำงานแสด I งนานๆ cannot ได้เลย remain เจ้า in ค่ะ Fontaine to pursue an act. Nevertheless, ฉันจะเก็บประส I บ will การณ์ make ความ sure ร่วม to มือนี้ไว้ treasure ใน this ใจดังสม incredible บัติล้ำค่าเลย opportunity เจ้า in ค่ะ my. ก็ได้น่าเสียดายก็ But จริง I แต่ถ้าเจ้าเปลี่ยน understand. ใจแล้วก็มาหาเรา Let ได้ me ทุก know เมื่อ if เล you ยนะ ever change your mind. I believe it's also about ฉันเอง time ก็ค for งต้อง me ขอ to ตัวเหมือ take นกัน my นะเจ้า leave. ค่ะถึงบทของฉันจะหมดแล้วแต่หลังจากนี้ฉันก็ยังอยากจะช่วยกองค่ะ Even though, see you tomorrow, traveler in เจอกัน Paimon. พรุ่งนี้นะเจ้าค่ะนัดเดินทางไปมอน Yep, see you เจอกันพรุ่งนี้นะ What ว่า should เรา we จะ do ไปที่ไหน next? กันต่อล่ะ Maybe we'll go ไม่รู้ว่าวัน investigate the นี้ case ต้องไป some ตรวจ more สอบ with เรื่อง Shivers กับ today. เชิญรถไม่ป่านี่สิ Traveler, Paimon, จะเดิน please ทาง come with ไพ me. มอนตามฉันมา Huh? อะไปไหนเหรอ You could say ในที่สุดเรือ that ของ our พวก ship เราก็ has ชนเข้า finally กับ chanced เกิดเหตุ upon แล้ว one ไง of those. ถ้าเบาะแสไปจนถึงวาร์ปไปเลยแล้วกันเนาะก็เบาะแสจริงค่ะจนถึงวาร์ปเลย โอ๊ยเจ็บนิ้วอ่ะ
นื่อยสะบัดเลยแต่ถ้าเสร็จแล้วยังต้องหอบมาไกลขนาดนี้อีกเนี่ยว่าไงครับจะลุดจะพาพวกเรามาถึงที่นี่ทำไมเหรอนี่เบาะแสอะไรหรือเปล่า Affirmative. ถูกต้อง It wasn't หรือจะ anything ไม่มีหลักฐานที่ conclusive, ชัดเจ but น it should แต่ show ก็ us เป็น a ขั้น clear ตอนที่ way สำคัญ forward. Have you ever พว heard ก of เธอเคยได้ someone ยิน by the ชื่อ name เอ of มิเลียไหม Emily? Oh, you mean that นัก famous คุณ perfumer? หอมชื่อดังคนนั้นสินะ She's a good friend of จะ mine. มีความสัม She's พันธ์ lent ที่ me ดี her กับ aid ฉัน several และบาง times in ครั้ the งก็ช่วย past ฉัน to แก้ไข resolve ปัญหา some บางอย่าง difficult. After I ก่อน discovered หน้า the นี้ไม่ rainbow นานฉัน rose เพิ่ง at the ส่ง scene ดอ of ก the ไม้เรน murder, โบว์รสที่อ I ยู่ใน sent ที่ it เกิด to เห her. ตุให้เธอ After เพราะ all, เธอ she's ทำงานอยู่กับร้าน probably ดอ the กไม้ทุกวัน foremost And then? และผลลัพธ์เป็นไงบ้าง There was nothing ไม่ remarkable มีร่อง about รอย the flower หลง or เหลือ the อยู่บน trace ดอกไม้ amounts of เลย soil left แถ on ม it. ตัวอย่างดินเองก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษด้วย But according to แต่เอมิ Emily, เลีย the บอกว่า rainbow rose ดอก left เร by น the โบว์รส killer ที่ was ถูก derived ทิ้ from a งไว้ใน very ที่ rare เกิดเหตุเป็นสายพัน cultivar. ธุ์ที่หายากมาก Huh. เรน Paimon โบว์ didn't ร know สก็ that มี there หลาย were สายพัน different ธุ์เหรอ varieties of ดอกไม้ rainbow ที่นี่ไม่ได้ rose. พบตัวเป็นใน Paimon คอน just เท thought น they ต์หรอก grew เหรอ everywhere in the Flowers that are ดอก deliberately ไม้อะไรก็ตาม cultivated ที่ will ถูก always ปลูก show ปลูก some โดยมัน different กับดอก features ไม้ from ที่เติบ those โต that ตามธรร bloom ม in the ชาติย่อม wild. ต้องมีความแตกต่างกัน We already knew that ตอน the นี้ที่ rose พวก left เรา at the รู้ว่า scene สายพันธุ์ที่อยู่ belonged to a ที่อ special ยู่ในที่ cultivar, เกิดเหตุ but ของ with ถูกมนุษ Emily's ย์เพาะพันธุ์ expertise, ขึ้นมา we were able to เอมิเลีย pinpoint ใช้ the ความ place เชี่ยว where it ชาญ was และอา first ชีพ picked เธอ from. จำกัดขอบเขตให้แคบลง Oh, Paimon แต่ gets ค่ะ it ว่าเขา now. แค่รู้ว่าใคร So เป็นคน whoever ปลูก first พืชชนิด planted นี้ that คนนั้นก็ rainbow จะเป็น rose คน was ร้ายก็ได้สิ probably the นะ killer. Precisely. And ถูก after ต้อง we checked what we แต่ learned แต่เป็น against เทียบ some การบันทึก sales คือ records เพิ่ from ม the เติมแล้ว past, เราพวก we เราก็พบ discovered ว่า that ใน there's คอนเทน only ต์มีเพียง one คนเดียวที่ person สา in มารถปลูก all ดอ of ก Fontaine เร who นโบ could ว์โรส grow ช and นิดได้ sell this Really? อีกเหรอ ใครกัน It's the ก็คือ novelist. นักเขียนคนนั้น Didn't you แต่ say ทำไม he เธอ had ไม่ได้ an บอก alibi? เธอว่า To be clear, I haven't จน changed ถึ my งตอน mind นี้ฉัน about ก็ him. ยังยืน I ยันใน still ความ don't คิด think ของ he ตัว was เอง the เหมือ one น who กัน pulled the trigger. ฉันไม่คิดว่าเขาจะเคยฆ่าคนมาก่อน However, แต่ that นี่ doesn't ก็ไม่ mean ได้ the หมาย true ความว่าคน culprit เราจะ never ไม่เคย visited ไป him เข้า at his home บ้าน or เขา never purchased a หรือเขา rainbow ไม่ได้ rose ขาย from ดอ his กกุหลาบ garden. ที่ตัวเองปลูกให้กับคนร้าย Whatever the case, we ไม่ will ว่า have ยั to งไงก็ confirm หลี a ก number เลี่ยง of การ things สอบ with สวน him. ไม่ได้แล้วล่ะ So you งั้ mean น the next ที่ place ว่า we เรา need ต้อ to งไป go ตอนนี้ is ก็คือ Yes, This we're going is to pay bad him for a visit next at his year. home. โอ้ยคือทำไมฉันไม่เอาแย่เราเดินบ้านเขาหรอว่านี่มันบ้านกองเจอรัฐบัตรแบบว่า That should be his house. บ้านหลังนั้นแหละ There are so many รอบๆมีหุ่นยนต์ราชการเยอะแยะเลยบ้านของคนธรรมดาไม่ใช่แบบนี้นี่นา According to what he told me ค last รั้งล่า time สุด we ที่มาพบ spoke, เขา he เขา hired ก็บอก them ว่านี่ so เป็น he เพราะไม่ won't ต้อ be งพาให้ใคร harassed ไป or รบกวน disturbed. Huh. นี่ต่อกับ So เขาปลูก there ดอก are ไม้ a ได้ lot เยอะ of แยะเลยนะ voices in this garden, จะ but หลีกเลี่ยงหุ่นลักษณะ how คล้าย many พวก other ที่ไม่ people เก็บ be มัน able ก็ to ยาก pick เกิน one ไป without alerting? Right. Which is เพราะงั้น exactly ฉันเลย why I คิดว่า think ความสัม there พันธ์ has ระหว่าง to be เขา a กับคน special ร้ายต้องไม่ธร connection รมดา between แน่ him and the killer. So ๆเมื่อไรไปเข้าประตู should ดู we ไหม knock? Just wait here for เพื่อ now. ความปลอดภัยฉันจัด I'd การ like to กับ take คุณจะ care รัก of ษา a การ number บาง of ส่วน those ก่อนแล้วค่อย garden ไป mechs จะไปดี first. กว่านะ But they're อ so ยู่ไกล far ขนาดนี้ away. จะจัดการยังไงนะ Don't forget, Paimon. เห็นมอน I'm คงลืม actually ไปแล้ว the หรอว่า real ฉัน life เป็นทหาร captain of เสือ the ของจริงนะ Musketeers. อย่าบอกนะว่าคุณต้องลงไปยิงอีกละ ตายละจบมันจะไอ้นี่ไหม All clear. เรียบ Let's ร้อย go. แล้วพวกเราไปกันเถอะ Wait. เดี๋ยวกันเราคิดว่าที่เป็นการยุทธการอยู่ฉันก็รู้สึกประหม่าขึ้นมานิดหน่อยอีกแล้วบอกฉันอีกแล้วด้วยว่าต้องทำอะไรบ้าง I'll go knock on the door and จะไป make เคาะ sure ประ it's ตู safe ก่อนเพื่อตรวจ inside. สอบความปลอด Once ภัย we're ภายใน sure that บ้า we're น in the clear, แล้วก็ถามเขา I'll ว่า ask ยิน him ดี to ที่ come จะไป with ที่ us กอง for ตำรว a จกับ quick ฉัน round ไหม of questioning ว่า at เรา the มี guard's คำถามบางอย่างต้อง headquarters. การถามเขา But can't we แต่สู่ just เขาไปเลย arrest ไม่ได้ him? เหรอ We still have no ก็เลยยัง evidence ไม่ that มีหลั he's ก the ฐานที่ killer เพียงพอ or ใน that การ he พิ lent สูจน์ the ว่าเขา killer เป็นฆา any ตกร direct aid. หรือได้ให้การช่วยเหลือฆาตกรหรือเปล่า Still, แต่ฉัน it ยั would ง
ยังหวังว่าตอนนี้ฉันเคาะประตูพวกเธอจะช่วยเก็บดอกเรนโบว์รถของเขาไปให้ฉันสักดอกจะได้ It'll นำ help กลับ the ไปเปรียบ Marshal เทียบ say กับที่ห Phantom น่วยล่างเรา confirm Emily's theory. Sure, no problem. ได้ไม่มีปัญหาแต่เล่นเองก็ระวังเธอด้วยนะ
เนี่ยนั่นเหรอเรนโบว์รสชนิดพิเศษที่เขาบอกว่าอยู่ในคอนเทนต์นะ สวยยิ่งกว่าเรนโบว์รสที่กูต้องเก็บอีกสวยมากเลยเนี่ยนั่นเหรอเรนโบว์รสที่เราเก็บไม่ได้มันช่างสวยงามกว่าที่เราได้เก็บซะอีกตอนเล่นบทผีอีเถอะ Excuse me, Mr. Baptiste. Are you คุณแบ home? ททิสคุณอยู่บ้านไหม Who could it be at this hour? นี่แล้วโอ้เจ้าหน้าที่เสือรถที่เอง It's you. Would you mind accompanying คุณ me แบ to ท the ทิส guard's คงไม่นาง headquarters, กิจ Mr. จะไปที่เกาะต Baptiste? ลกกับฉันสักรอ We บ would like นะ to ask you some ถ้ามี questions คำถามบาง about อย่าง a ที่อยากจะ case. ถามคุณเกี่ยวกับคดีนะ Oh, is เดี๋ยว it เป็น still คดีเกี่ยวกับ regarding the ปืน murder ฆ่าศิ case ลา from ครั้ง before? ที่แล้วสินะ I cannot confirm or ตอนนี้ deny ที่ that at บอก this ได้ time. หรอก So it is then. แต่ก็คงไม่ผิด Listen, I need you to come with me, Mr. Baptiste. คุณแบททิสคำตอบของคุณล่ะ Miss Uh, Chavras, Miss I'll save you Chavras. the trouble. ถ้าจะช่วยคุณประหยัด Oh, เวลาแล้ว and กั you น two over there? แล้วก็พวกคุณสองคน There's no ทางนั้น need ก็ for เลิก you to พยายาม pick เด็ด my ดอกไม้ของ flowers ฉันสัก either. ทีดอก It's ส้ม not พวกนั้น time ยัง for ไม่ them ถึง to วันที่ต้อง bloom ผลิ yet. บานนะ โกะละ By saving me the ประหยัด trouble, เวลาที่คุ you ณว่า mean... คือ I will confess, คนหนัก I was the ฉัน killer. เป็นคนฆ่าเอง Huh? เอออย่ารับได้เหรอ Please relax, สบาย everyone. ใจเถอะ ตอนนี้บนตัวฉันไม่มีอาวุธส่วนปืน The ถูก musket ฝัง you're อยู่ใน looking ส่วน for หลั has ง been บ้าน buried in. Then it's my คุณ responsibility แบ to ท inform ทิส you, ขอเตือน Mr. ว่า Baptiste, ทุกคำที่ that คุณพูดตอน everything นี้ you จะ say กลายเป็นหลั right กฐาน now will สำคัญ be ใน used ชั้น as ศาล evidence. Yes, แน่นอนว่าฉัน I am รู้ I must say, ฉันเกลียดความรู้สึกแบบนี้สมัดเลย Oh, สิ่งที่ฉันยอมรับ Is ผิด it หรือ because ว่า I เกลียดตัวเองที่ confessed? ผิด both, I suppose. ก็ทั้งคู่นั่นแหละแล้วผู้ตายคน for นั้น the same reason as เห the ตุผล one I ก็เหมือน wrote กับที่ out ฉั in น my เขียนไว้ใน novel, นิยาย of นั่นแหละ course. เพื่อแก้แค้น Hmm. I know you haven't figured รู้ว่า out พ the วกเธอ link ไม่พบ between the ความ two สัม of พันธ์ us. กับฉันกับเขา Had you done so, ไม่อย่างนั้น I'd ฉั have น been คงจะ taken ไม่อยู่ away ใน to กอง the ตำรวจตั้งนาน headquarters along, but that won't stop แต่ me ฉัน from จำใบหน้า always ของเขาได้ remembering ไม่ his มีวันลืม grotesque face. แต่เขาได้แหละที่ฆ่าแม่ของฉัน Your mother is still แม่ของ healthy คุณ and ยังมี well. ชีวิตอยู่ You know, I was คุณ adopted ก็ as รู้ a ว่าฉันถูก child. รับเลี้ยง I was ฉันพูด referring to มา my ถึง birth แม่ผู้ให้ mother. กำเนิดฉันนะ That was never recorded เรื่อง in the นี้ไม่ได้มี orphanage's เขียนไว้ใน records. สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเลย Please forgive a 6-year-old การที่เด็ก child 6 for คนเห็น concocting แม่ some ตายลง lies ต่อ to หน้าต่อ protect ตา himself มัน after มาก watching พอ his ที่จะทำให้ mother เด็กคนหนึ่ง die เรียนรู้ที่จะ right ปก in ป้อง front ตัวเอง of ด้วย him. คำโกหก So, แก your ว่าที่เขียน novel, นิยาย it พวกนั้น was like ทั้ง a หมดก็ record เป็ of น your life? เรื่องจริงงั้นเหรอ No, ไม่ of course แน่นอนว่า not. ไม่ใช่ It was a work of ในนิยาย fiction มีการ with เสริมเติม many แต่งทางศิล embellished ป์เข้าไป parts. ด้วย But แต่จะเป็นลูกข้า I คนรวย am ของคน indeed รวยคน the หนึ่ง illegitimate ซึ่ง son เรื่องที่ of ค a นรวยคน wealthy นั้นฆ่า and แม่ของตัวเองก็เป็น influential ความจริง man. เหมือนกัน But the man you killed didn't ค have น a ที่คุณ more to ฆ่า his ไปไม่มี name. เงินหรอกนะ He was a hired เขาเป็น assassin, นักฆ่าที่ถูกจ้างมา an ด้วยเงิน irredeemable เขาเป็นสัต beast ว์เดรัจ who ฉานที่ sank ทำ his เพื่อโม fangs ล่า into ถึง a กับต้องลงมือ defenseless ฆ่าแม่ที่ woman ไร้ทาง just สู้ for a few bags ที่ of ไม่ more. มีแม้แต่อาวุธในมือ But if that's really the truth, ถ้าเป็นแบบ you นั้นจ wouldn't be ริง telling ๆ คุณ us ก็ไม่ any ควร of บอก this now. บอกพวก You คุณ still ก็ haven't ไม่ควร managed บอก to พวก take เราเรื่อง revenge นี้นะ against your father, คุณยังไม่ the ได้ฆ่า true คนที่บง mastermind การอยู่ behind เบื้อง it หลัง all. ตัวจริงเลย I never คิดไม่ thought ถึง I'd จ hear ริง that ๆว่า kind จะ of ได้ thing เขาพูด from แบบ the นี้ออกจาก captain ปาก of ข a องหัวหน้า special ทีรัตเวท security พิเศษ and I'm simply skeptical ก็ about กำลัง your สงสัย motives. แรงจูงใจของคุณในการทำเรื่องนี้ทั้งหมด It's simple, really. ง่ายมากก็เหนื่อยแล้วล่ะ I've grown tired of ไม่อยากแบกรับเรื่อง everything นี้ทั้งหมด and กลับ don't ไปแล้ว want to. You may have คุ considered ณอาจ me คิด too ว่าฉันเป็น soft คนประเภท to ที่ไม่ pull กล้า the trigger. ลั่นไก Well, ซึ่งคุณพูด as ถู it ก turns out, หลังจากที่ you ลั่นไก are ไปแล้วสิ่ง exactly ที่ right. ตามมาคือความทุกข์ทรมานที่แท้จริง So you're going to call a แล้ว stop ก็ to เลย your ยอมแพ้ revenge, เรื่องการ just แก้ like แค้น that. The true mastermind คนนั้น is มี too อำนาจเหลือ rich เกินมากเหลือ and เกิ too น powerful. ฉันรู้ว่าลำพังฉันตัวคนเดียวคงไม่สามารถแก้ I've แค้นได้สำเร็จ accepted. And so what? แต่ยั The งไงล่ะ characters in your book หนัง never สือของ gave คุณก็ up. ไม่ได้เขียนไว้แบบนี้นี่ Now, Officer มันนึก Chavras, ระหว่างเราสองคน I'm the นั่ one น who คือ has คน killed ร้าย the ซะ man, อีก aren't I? นี่คุณกำลังยุยง Are ให้ you ฉัน trying ก่อน to จะ convince ทำหรือ me เปล่า to คุณ commit ตำรวจ another crime? What's your father's name? คนเลยคนนั้ How น do ชื่ you ออะไร plan to prove the คุณจะพิ veracity สูจ of น์ได้ all หรื of อ your ยังไงว่าสิ่ง claims? ที่คุณพูดเป็นความจริง Well, ถ้าอยากจะคุย I'd กับ like to คุณ speak ตา with you ลำพัง privately. Sure. Why don't we speak แล้วคุณก็ที่กอง privately ตำรวจ at the จะดีกว่า guard's ไหม headquarters? No, ไม่ it has to be แค่ที่นี่ here. เท่านั้นที่จะไม่ถูกคนอื่น I must ได้ยิน ได้ Fine. คุณพูดเถอะ When I said คน won't อื่น be ที่ผมหมายถึง overheard, ยกเว้น I meant คุณทุ
ทุก by คนยกเว้น anyone. คุณ I would like to speak with จะ you บอกแค่คุณคน and เดี you ยว alone. ก็นั่นหลบไปก่อนได้ Thanks. ตกลง I รบ appreciate กวน it. พวกเธอด้วยนะ Please stay safe, แต่ระวัง Shepard. เธอด้วยนะ All right. โอ Let's เค hear it. คุณพูดเถอะ Will you really believe คุณ what จะ I'm เชื่อ about ฉัน to จริง say? ๆหรือเปล่า Well, that ต้อง depends ฟัง on what you're ต้ going อง to ฟัง tell สิ่ง me. ที่คุณพูดก่อนถึงตัดสินใจได้ก็ Fair ได้ enough. ให้คุณฟังให้ดีละ Fair enough. ไปเราก็เป็นคนไทยทำไมเราไม่ได้ฟังรับไม่ได้เราเป็นคนไทยเราต้องได้รับได้รู้
เราเป็นคนไทย เราต้องได้รับรู้เรื่องพวกนี้เราจะไม่ยอมไปรู้แบบนักเดินทางเราจะต้องรู้แบบคนไทยให้ได้มึงเข้าใจป้ากูมี FC เป็นป้าข้างบ้านน่ะรู้จักปะ So that's how เรื่ it's องราว all ทั้งหมดเชื่อ connected. มโยงกันหมดแล้ว So, ดูท่าคุณจะ it เชื่อสิ่ง seems ที่ you ฉันพูด believe me นะ after all. Do you want me to go คุณ public อยากให้ with ฉัน this? เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นไหมล่ะ No, ไม่ of course แน่ not. นอนว่าไม่อยู่แล้ว At least อย่างนั้นก็ไม่ใช่ตอนนี้ not. Then why did you bother แล้วคุณบอก telling เรื่องนี้ me? กับฉันทำไม You've read my work. คุณเคยอ่านนิยายของ What ฉั do นนี่ you think? คุณคิดว่าไงล่ะ Even if you were to go ต่อให้ตอน public นี้คุณ with ไปเปิด all of เผย this ข้อมูลพวก right นี้ให้นัก now, ข่าวรู้ he'd แต่ simply สิ่งที่ deny คุณได้รับก็ everything. คงจะมีเพียงการปฏิเสธของเขาเท่านั้นสวัสดีนังเคนแหมแอดมินกูไลฟ์ไปครึ่งชั่วโมงละจะมาเกณฑ์ลบข้อความทำไมเขาเตือนฉันเกณฑ์แอดมินแอดมินกูเมากาวช่วยด้วย เธอคือเธอถามฉันก่อนก็ได้อันนี้จริงอ่ะจะบอกว่าตอนแรกอะสายปลั๊กฉันหลุดฉันเลยสับหน้าจอฉันก็เลยพอมันมาแล้วฉันเลยไม่ได้สับหน้าจอเขาก็เลยว่าภาพหายเธอจะลบเป็นเขาไม่ได้ ขอโทษเขาด้วยเลยเอาว่าขอโทษคุณอะไรวะอาคาเนสด้วยนะคะ ขอโทษคุณอาคาเนสด้วยค่ะต่อหน้าต่อตากูเลยใช่ปะวะซึ่งเขาอาคาเนสจริงนะคะถ้าเขาอยู่กับแสดงตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็ขอโทษแทนแอดมินหนูด้วยนะคะหนูขอโทษแทนแอดมินหนูด้วยนะคะไอ้เหี้ยเอ้ยขายคำทุกวันเลย ต่อเลยเนาะเราต่อในเรื่องต่อเลยเนาะ ต่อเลยแล้วกัน เหี้ยด่า It's been too เรื่องมันผ่าน long. มานานมากแล้ว20 ปีแล้วล่ะ 20 years. หลักฐานได้สลายหายไปตั้งนานแล้ว Anything that ก็ could ให้ be มี used ก่อน as โดดเดี่ยว evidence อยู่ has บนผิว long น้ำ แต่ faded ตอนนี้ away. มันก็คงดำลงสู่ท้องทะเล Even ลึ if กไป their แล้ว life of justice will มัน never ยุติธรรม find ไม่ it. มีวันถึงตัวเขาได้ Not if you don't ถ้า try. ไม่ลองแล้วจะรู้ได้ยังไง ขอโทษแทนด้วยนะคะ ขอโทษแทนด้วยค่ะ I know that as the captain of รู้ the ว่าใน Special ฐานะหัวหน้าที่ Security รั and ฐเวนพิ Surveillance เศษอย่าง Patrol, คุณ you will คงจะ always อยู่ฝั่ง stand เดียว on กับ the ความ side ยุ of ติธรรม justice. But แต่ do you คุณคิด really ว่าความ think สงบ a ในคุก cushy คือ life ความ in ยุติธรรม prison สำหรับเขา really จริงๆเหรอ constitutes justice ฉัน for เป็นนั้นได้ him? เลยว่าเขาสามารถใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย I ใน bet he ป้อ could ม lead ปรา an การเมโลไพ extremely ได้แน่นอน comfortable life in the fortress. What are you trying to ไม่ say? จะเพื่ออะไรกันแน่ I've been observing you from a จะไปส distance. ถานที่ที่พวกเขาเคย Your พวกคุณถ่าย portrayal of ทำแล้ว a นะ musketeer was คุณแสดงเป็นทหาร exquisite. เสือได้เท่มากเลยล่ะ Pull the trigger of นำพาเขา justice ที่ท against him. ำมาสู่คนบาป Let the villain คุณไม่คิดว่านี่ get เป็น what การ he พิพากษาที่ deserves. เขาสมควรได้รับเหรอ You want me to let you ตอน go นี้คุณอยาก so ให้ you ฉัน may ยอมปล่อย complete คุณ your ไป revenge? เพื่อให้คุณไปแก้แค้นให้สำเร็จสินะ No, Officer Shavras. ไม่ I เจ้า know หน้า that ที่ would เชอ be รุส impossible. ฉันรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ No, ถ้าแบบว่าคุณจะช่วยแก้แค้นแทนฉันให้สำเร็จ is for you to perform the ในขณะเดียวกันไม่ไกลจากที่นี่กูรู้แล้วใคร Shava sure is taking her time. What could they be talking about anyway? ทำไปเพราะเขาคุยอะไรกันน่ะ แล้วเป็นคนไทยแล้วอยากรู้ ไม่ใช่หรอ ใช่เลยท่าจังเลยนะว่าเขาคุยอะไรกันอยู่น่ะ I'm เป็นห่วง worried. จังเธอคงไม่ได้ตกอย่างนี้ค่ะอันตรายอะไรหรอกใช่ไหมไม่ถึงฝีมือของชารุสสิ Oh, เรื่อง you นี้ do have ฉันเอง point. ก็รู้นะ Still, ว่าใครคือคนที่บงการอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กันแน่ why the แล้ว novelist ทำไม doesn't นัก want เด็ก us คน to นั้น hear ถึง what ไม่ he's ยอมให้ saying พวก to เรา Shava? ฟังล่ะ
Sorry to keep you waiting, you two. ขอโทษที่พวกทำให้พวกเธอต้องรอนานนะ Hey, how did your talk แต่รู้ go? พวกเธอคุยกันเป็นไงบ้างพวกเราจะอะไรกันต่อ I've already sent someone to ได้ escort เรียกให้คน Baptiste back to the headquarters ค for นมาพา questioning. บัติกกลับไป He ที่ wasn't ตำรวจ lying เพื่อ about ทำการ the ตรวจสอบ musket. สวนแล้วล่ะ It was indeed แต่ที่ buried เขา in บ his อกอาวุธปืน backyard. ที่ใช้ในการก่ออาชญากรรมถูกซ่อนอยู่ในสวนหลังบ้าน But what about the name? แล้วคนที่บอกตายอยู่เบื้องหลังชื่ออะไร Yes, he did. But for now, I ก็บอก have to ฉันมา return แล้ว to the special แต่ตอนนี้ patrol. ต้องกลับไปที่ทีมรัต There เว are ร still พิ a เศษ few เพื่อดำเนิน loose การ ends ขั้น I ตอน need ต่อ to ไป tie up. เกิดอะไรขึ้นทำไมรู้สึกว่าฉันรู้ปิดบังอะไรบางอย่างกับพวกเราเอาไว้เลย I'll probably be quite แต่วัน busy ต่อจาก over the นี้ next จะคง few ต้องยุ่ง days, วุ่น so วายกับคดี apologies คง if ไม่ได้ you เป็น don't ฉาก see ที่ me ถ่าย on ทำแล้ว set. ล่ะ All right. เอา I เถอะ might ดูท่าจะไม่ understand สะดุด since ที่ you จะ can't บอก tell พว us กเรา everything you know. งั้นพวกเราอ่านหนังสือวิดีโอสตีเบิร์ดแล้วกันนะ Actually, there's still something ความ else จริง I แล้ว need ยัง your มีเรื่อง help ที่อยาก with. ให้พวกขอเล่าพวกเธออีกเรื่องหนึ่งก็เดี๋ยวที่ซ่อนอยู่ในสายหมอกก็คือจบเลยงงก็คือเราเป็นคนไทยที่เราจะไม่มีสิทธิ์รู้เรื่องอะไรพวกนี้เลยงงแอดมินเมาขนาดนี้ไปขอบคุณแล้วนะมีโอเคตาเดี๋ยวเราปรับเวลาเป็นกันขอวันรุ่งขึ้นไปวันรุ่งขึ้นค่ะเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วก็ขอโทษอะไรกันเรียบร้อยแล้วนี่เนาะไม่ต้องไปรู้สึกผิดหรอกเดี๋ยวไม่ต้องมานอยหลังไมค์ฉันได้ยินนะเธอจะพูดสิคือบางทีเราก็รู้ในมุมว่าเราก็ไม่ควรทำอย่างงู้นอย่างนี้เนาะก็จบแล้วก็จบแล้วพอเลยไม่ต้องอายแล้วเพราะตำนานจะอยู่ตลอดไปหล่อนไม่ต้องอายต้องทำตัวให้ชินตำนานจะอยู่ตลอดไป We haven't seen Chevra since that night at Baptiste's place. เขาไม่ได้เมาหรอกค่ะ Point worrying คือ about it now. Let's คือ go คื join อ up เขา with ทำงาน Chevra. แล้วเขาก็กลับมาแล้วเขาก็เหนื่อย คือจริงเราก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องที่ว่าเขาจะกลับเข้ามาเช่าช่องแชทเราทุกครั้งเนาะแต่ก็เขากลับมาเขาก็เหนื่อยเขาก็มึนเราก็เข้าใจเขาได้ว่าเขาเผลอลบนั่นแหละ เราก็เลย เขาก็เลยจะก็ตามสภาพนะ ก็เอาเป็นว่าตำนานจะอยู่ตลอดไปนะคะ ฉันงงเลยค่ะ อะไรเกิดเอวอ Good รุณ morning. สวัสดิ์ Hi, Huck and เมื่ I อ were กี้ just ฉันกับอาย talking กาศ about พูดถึง you. พวกเธอเลยพอดี Is Chevra's วันนี้เธอ still ก็ยังไม่ not มาด้วย joining กัน us เหรอ today? เจ้าคะ Probably วันนี้ not. พวกเรายังไม่ได้เจอเธอเลย Huh? That's น่า such a เสียดาย pity. จังที่พวกก็ขับบอกว่าวันนี้ Veronica ก็เหลือ said แค่ that ถ่าย we've สุ only ด got ท้าย a เสร็จ few ก็จะ small ปิด scenes กอง left. แล้ว She even said พ that วก she'll เขา get ยังบอกอีก major ว่า focus จะเตรียม soon, ฉากให้ so ไว้ให้ everyone will have a วันนี้คน chance จะ to ได้มีโอกาส shine in เข้าพ front บ of กับ the เขาด้วย camera. แหละ We were also planning on having a victory แล้วเรากำลัง feast จะ once จัด we're งาน all เลี้ยง finished ปิดกล้อง filming. ปิดกล้อง You หลัง can จาก join ถ่าย us, ทำเสร็จ right? ภาพยนตร์เสร็จด้วยพวกเธอก็ก็จะมาเหมือนกันใช่ไหมเจ้าคะแน่นอนอยู่แล้ว If only ถ้า Chevra เธอ was ลึกอยู่ here. ก็ดีสิ I still haven't ไม่ taken a ถ่าย photo รูป with คู่ her. กับเธอจัง I'm afraid that can't ช่วย be ไม่ได้ helped. หรอนะ Those คือว่า special ทีมรั patrol ตระเวน folks พิ are เศษ like ยุ่งขึ้น phantoms กลั when บ they've got a มาจะ case on ห่ว their งหุ่นขนาด hands. ไหน
But to be honest, แต่สิ่งที่ฉัน I'm กัง even วล more ยิ่งกว่า concerned คือ by คดี what I ฆาต read ก in ร the ด้วย Steam ปืน Murder ฆ่าศิ review ลา this ของหนังสือ morning. พิมพ์สตีมเบิร์ดเมื่อ It เช้านี้ said that ฆาตกรก็คือคนเขียนศพทหารเสือคนนั้น Oh yeah, I heard about that too. เองก็เหมือน Over and เองก็ confessed เห็น his เหมือนกัน crimes, เขายอมรับ but สาร gave no ภาพผิด explanation as to แต่ why he กลับ pulled the ไม่ยอม trigger. บอกว่าเขาทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น We didn't know about ถึ this งว่าเรา case at จะ all ไม่ได้รู้เรื่อง during ตั้ง the แต่แรก film. ตั้งแต่ Is ต้นจน it จบ going ก็ to เถอะ affect แต่ our ถ้าไม่ใช่ section เรื่อ of ง our นี้เจแล้ว work? มันกระทบอะไรไหมนะ From a pure publicity standpoint, ใน this แง่ของ will ผลลัพ draw a ธ์ lot more สิ่งนี้จะ attention เพิ่ม to ความ our นิยมให้กับ film. ภาพยนตร์ของพวกเรา I have to แต่ say เราขอบอก though ก่อน that เลยนะ no ว่า director ไม่ can มี be ผู้กำกับ perfectly คนไหนที่จะ comfortable รู้ with สึกดีแต่ garnering การดึงดูดความ attention สนใจ through ของผู้ชม other ด้วยวิธี than อื่นนอกจากทักษะ artistic ทางศิลปะ To be fair, I feel ไม่ like มี that ชื่อ ship คุณอยู่ใน sailed ค the อลัม moment น์ you เพิ่ม allowed กับคน yourself โป to ร be เซ named อ as ร์ the จะ director เรียก on ผู้ our ชมได้ไม่นาน posters. แล้วหรอนะ It's not my การ fault ที่เรา that ดัง I'm ก็ไม่ใช่ความ super ผิดของเรา popular. สักหน่อย What was that ประโยชน์นั้น saying พูดยังไง again? นะ My ที่ใช้เพื่ออธิบายความโด่งดังของเราน่ะ Sunk to an อดีต all-time เค low. ยดังตอนนี้พังพินาศน่ะเหรอ spread to ชื่ the อเสียง four เลิกลือระเบิด corners ไฟ of ต่าง Japan. หากดอกกุหลาบเป็นบานอยู่ที่ใดครับพลังครับ Excuse me, ขอโทษนะทุกคน everyone. แต่รบกวนหน่อย Xavier! Feels like it's been ages ซา since เฟี you ย last รู้สึกเหมือนไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ I've been talking non-stop with the ต film อนนี้ฉันยุ่งกับ association, การสื่อ and สารกับคน I'm ของสมาคม absolutely ภาพยนตร์เกี่ยวกับ swamped เรื่อง trying to โปร coordinate การ the โปร film's โมทเลยไม่มี marketing. เวลามาทาง So นี้จ forgive ริ me ง for not being ๆฉันต้อง around ใช้ more ความพยายาม often. ของทุกคนได้ยืน But อยู่ please บนเวที believe ที่ me อ when ลัง I การ say ที่สุด that ง I ด will งาม make ที่ sure. สุด Oh, seems เขา like you've เป็น been การ fighting ต่อ your สู้ own อีกสนามรบ battles. หนึ่งสินะ Yes, that's แต่พวก one นั้น way ก็ to ได้ put it. นะ Oh, and จริง before สิ we begin the ก่อนที่ภาพย final นตร์ของ round วัน of นี้จะ filming, ฉายฉันขอแนะนำ please ให้ทุกคน allow me รู้ to จัก the original คนนี้คือ investor นัก of ล our งทุนภาพยนตร์ film, ที่ฉันเคยพูดถึง Mr. ก่อนหน้านี้ Morris. คุณมอริส A pleasure to เอ meet อ you ส all. วัสดีนะ Yes. Glad ส to make วัส your ดีคุณ acquaintance, มอริส Mr. เจ้าค่ะ Morris. ก่อนหน้านี้ฉันได้ We've ยิน heard มาว่า about สถาน the การณ์ issues ทาง you've การหลวงคุณประ encountered สบ with your ปัญหา financial แต่หวังว่า situation ตอนนี้จะดีขึ้น and แล้วนะเจ้า genuinely ค่ะ hope. Oh, well, Ah, the you should back, situation. Don't worry, Mr. Morris. ไม่เป็นไรคุณมอริส Accidents เรื่อง and แบบนี้ challenges ไม่มีใคร happen คาด all เดา the time. ได้หรอก There's no คุณ need เอง to ก็ไม่ blame จำเป็น yourself ต้องรู้ over สึก it. แย่กับเรื่องนี้ The good news is ข่าว our ดีก็ film คือ is พวกเรา done จะ filming ปิด now. กองแล้ว And ฉันกล้าพูดเลยว่า I นี่เป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่ฉันเคยดูเลยมา Is that so? ก็ I see. นั้นก็ That's เยี่ยมไปเลย All right. เอา Now ล่ะ that ในเมื่อ we've ทุกคน gotten ทักทาย all กัน the พอประมาณ pleasantries แล้ว out of พวก the เราก็มา way, เริ่มกันเถอะ we'll mostly be filming typical วันนี้จะ people ถ่าย and ทิว scenery ทัศ from น์ the และ street คนบน today ท้อง to ถนนเป็น improve หลัก the sense เพื่อ of ถ่ายทอดสภาพแวดล้อม environmental เฉพาะในภาพ ambiance ย in น some ตร์ parts of the... Oh, เพราะอีกสัก and ครู่จะ there'll มี be แข a กรับเชิญคุณ cameo อายา from โตะ Mr. ขอยกอิ่มย้ำมา Kamisata เพื่อแส and ดง Miss มุมมองของ Yoimiya บุค as คล well. ภายนอกที่มี They'll ท be หาร used เสือ to ของ show คอนเทน outside ต์ perspectives on the fates of the two musketeers. That's right. Ayato should be ถ้า here พี่ any บอกอีก minute. เดี๋ยวเขาก็จะถึงแล้วล่ะจ้ะค่ะ Excellent. เอาล่ะ Then งั้น let's เพิ่ง start มา with the ถ่าย scenery ฉากทิว shots. ทัศน์ก่อนเถอะ Camera แต่ and เขาพวกคุมบท clap เตรียมตัวให้ loader พร้อม and นะ Yura. Yep, we'll be ready. ไว้ใจพวกเราได้เลย Remember, จำไว้ all we นะ need are some ว่าเราต้อง wide ถ่าย zoom แค่ shots of ภาพ the ระยะ streets. ไกล If you ทิวทัศน์ happen ของ to ถนน find เท่า some นั้น ถ้า particularly ที่ดอก lovely ไม้ patches ใบ of หญ้า flowers ที่ดู to น่าสน pass, ใจก็ถ่าย feel free to ภาพ grab มุม some แคบมา close-ups ด้วย of ละ those กั as น well. Ready? เตรียมตัว3 2 1 Action! Okay. ดี Now ปล่อยให้กล้อง move เคลื่อน the ไปช้า camera slowly. Try Ang to pagkating focus padak on mainan. that flower. ๆไม่ What's เป็นไร wrong? แค่เปิด Just โฟกัสการ adjust ถ่าย the ภาพก็พ focal อ length a bit. Something the ตัด matter? กล้อง Huh? คะ But was ก่อน it หน้านี้ยังดีๆอยู่เลยนี่ Veronique? เวลานี้เขาก็ถ่ายแล้วก็เปลี่ยนหน่อย No problem. ได้เลย มาลองเครื่องนี้ This ดู one. All right. งั้นพวกเรา Let's เริ่ give ม it ใหม่นะ another try. 3 2 1 Action! นะครับ Don't tell ถ้าไม่ me. เครื่องนี้ก็พังเหมือน This กัน one is ล่ะ Veronique. ไม่แล้วจริงๆพวกเรายังมีสำรองอีกไหม I'mวันนี้ afraid we วันนี้ only เอามา brought แค่ these 2 two today. เรื่องพอดีนะ What? อะไรนะ Go อะไร find นะ a ก็ไปหาร้าน workshop to ซ่อม get ให้ them ที่สุด repaired right away. กันนัด Oh, กลับ and ไป you ที่ two โก will ดัง
แล้วไปเอากล้องถ่ายแล้วที่เหลือของเพิ่งมา On it. รับทราบจะไปเดี๋ยวนี้ Greetings, everyone. ขอโทษ My apologies for the delay. อายากะตอนนี้ Is something the... It seems like there are some เนื่องจากว่า issues การ with ถ่าย the ทำใน filming วันนี้ได้ equipment เกิดอุบัติเห today. ตุขึ้นไปหน่อย ไม่ค่อย We're ราบ stuck รื่น for เท่า the ไหร่ moment. I see. อย่างนั้นเหรอ Well,
let's not เอา just เถ stay อะ here พวกเราอย่า twiddling รอ our ให้เสียเว thumbs. ลาเปล่าเลย Actors แสดง to เป็น the แต่งห makeup น้าก่อน booth. เราต้องถ่ายรูปเสร็จพวกเราจะถ่ายทำฉากต่อไปทันทีหลังจากถ่ายไปสักพักไปตรงนี้ก็กลับมาพร้อมกับกล้องถ่ายรูปที่ The ชอบ people ติด at the workshop told me แต่ that ใน the เวิร์กช็อป part บอก which ว่าส่วน holds the ที่ lens เส้น in หลุด place แตก seemed to ตาม have fallen ด้วย off. ปกติอยู่ดีแท้ Well, no ๆไม่ time ต้อง to ไป dwell ส on น that ใจ now. มากพวกเรารีบถ่าย Let's get ต่อ back เล to ย them. กัน Quiet ทั้งหมด on เยี่ยม set. จะแสดงเข้าที่ Places สาม Lights, สองห camera, นึ่ง action. By the way, have you ได้ยิน heard เรื่อง about ท that หาร recent สาว murder ทหาร case? เสือคนนั้นหรือยัง Yes, I Oh. have. การเข้าแบบพวก It เขาสร้าง seems ความ that วุ่ they've นวายใน caused เมืองอย่าง quite the มากเลยล่ะ commotion. I heard that the chief of แต่ the ได้ยิน guards มา is ว่า so ผู้ mad กำกับ about ของ not นาย catching อำ the เภอกำลัง culprit จะ that ระ he's เบิด about เพราะว่า to จับคน explode. ไม่ได้ Oh, ฉันนึก I ภาพ find ไม่ออก that เลย quite ว่าต้อง hard ค to นต้อง imagine. วงกลมนั่นเอง Consider it. Director, แย่แล้วผู้กำกับแย่แล้ว Oh, we're in ตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่นะมีเรื่องอะไรถึงรอถ่ายเสร็จก่อนค่อยพูดไม่ได้นะ No, director. ที Our ม film. เนกาทีฟ All ที่ the ถ่ายเสร็จ finalized แล้ว film ยัง that we've been ไว้เสร็จ keeping in ข the องไม่รู้ case ทำไม has ถึงหายไปไหนหมดเลย Wait, what? แต่ว่าไงนะ Mr. Bono, คือบรรดาส please ถานที่ take ที่ me เกิ to ดเห where ตุ the แล้ว film เข้า is kept. I'm coming too. ฉันไปด้วย No, Yoimiya, ยายอิมิ you ยะ have น่า to จะ stay ไป here. ไม่ได้ Oh, เอ้ย okay. โอเคฟังนะทุกคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับฉากที่ถ่ายให้ตามบอลหนักไปค้นหาทีมเนกาทีฟส่วนคนอื่นๆอยู่ที่เดิมและการทำต่อไป Unbelievable. เราไม่เชื่อหรอกว่าเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นรัวๆในวันเดียวนะเราจะถ่ายไปพูด We're back. ว่าเรากลับมาแล้ว How did it go? ให้ไงบ้าง Did you หา find เจอไหม We found it in the พวก sewers. มันในท่อระบายน้ Huh? ำฮะแล้วฟิล์มเนกาทีฟไม่ได้เสียหายใช่ไหม We discovered it just in time, ดีที่ so เจอได้ we ทัน should เวลา still เขา be ไม่มี able ปัญ to หาแร salvage ง it. เพื่อน The คนอื่น others กำลั are งตรวจ checking สอบ now อยู่ to ว่า see มี if ร่ we องรอย lost ขาด any ไหม specific. เอ้ยแต่ไอ้เนี่ยตายหรือว่าเอาอย่างทั้งหมดที่ผ่านมาจะสูญเปล่าซะแล้ว I really don't want การ to รู้สึกสิ้นหวัง experience แบ that บนั้น feeling เราไม่อยากพบ of มัน despair อีก again. ในครั้งที่สองหรอกนะ Okay, but who แต่ว่าไปให้ทุกคนทำเรื่องพักนี้กัน คือไปได้ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งจากทีมอื่นๆแต่ทำไมทุกอย่างก็ถึงเกิดขึ้นในวันเดียวล่ะ Okay, we ไม่ don't เวลา have คิดเรื่อง time นี้ to แล้วล่ะ really look into ไปรีบ it ถ่าย right ทำฉาก now. สุดท้ายให้เสร็จก่อนที่ยังมีไม่มีปัญหาอื่นเถอะ Yeah, let's finish it. ถ้าคุณพูดถูกด้วยความพยายามของทุกคนในที่สุดก็สามารถปิดฉากภาพยนตร์ได้ถึงจะเกิดเรื่องไม่คาดคิดระหว่างนะครับแต่ทุกคนก็เอาชนะไปได้อย่างงาม I would like to ขอประ officially กาศ announce ว่า that our การ entry ทำสถาน to เสื the อเสร็จ festival, สมบูร the ณ์แบบ Two Musketeers. I อยากจะจ่ายก็ได้ขาดที่ขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย Even though ถึ the งแม้ว่า filming ขั้นตอนการ process ถ่าย proved to ทำ be ระยะลำบาก extremely challenging, แต่ทุกคนที่มีส่วนทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของทุกคน And just like Director เช่นเดียว Farina, กับผู้กำ I กับ would ฟรี also น่า like ฉัน to รู้สึก extend ขอบคุณ my ทุก most คนที่ช่วยเหลือฉัน heartfelt จริง thanks ๆ to นะ all ฉัน of you. ฉัน All right. เอา Let's ล่ะ save ก็ the กลับไปฝึก award พูด speech ตอน for ขึ้น later, รับรางวัลใน and งานพิธี hopefully มอบราง also วัลให้ get some มากๆเถอะ rehearsed anyway. ต่อไปก็ถึงเวลา Now ปาร์ตี้ it's แล้ว time เมื่อทุกคนไปที่สถานและจัดปาร์ตี้ฉลองที่ขนาด Make our way ออ to ฟ the เบอร์บีส beach and ที่ have อยู่บ these นก้อนทะเล celebrations. ยังได้ยินเสียงกันเถอะ ปาร์ตี้ใครมันจะไปปาร์ตี้ Whoa, this อ๋อคือสักพักที่ทุกคนก็รู้สึกโล่งใจหลังจากถ่ายทำเสร็จเหมือนกันจริงนะ Let's go chat with ก็ someone. ไปคุยกับคนอื่นกันเถอะแกที่แบบปกติ Oh, this is turning out to be quite the party. คือทุกคนคักเกินกันไปหน่อยนะคุลีน่า ยิ่งนำตากเอากับพวกควบคุมกฎของพวกเรานี้ใครทำเหนื่อยหน่อยนะลีน่าก็จะขาดที่ลำบากว่าพูดตามตรงนะมาถึงชุดไม่ทายฉันก็เล่นตีเสลดจนเบื่อไม่ไปจนเบื่อไปหมดแล้วล่ะ สิ่งที่ยังน่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือทุกครั้งที่ฉันฝันฉันได้ยินเสียงของลีน่าจะเคยว่า3 2 1 แอคชั่นพอคุณตะโกนเสร็จความฝันของฉันก็จะทำดำเนินต่อไป ถ้าถึงเราได้ความฝันของตั้งคนจะยิ่งใหญ่กว่านี้สิเพราะเราผ่านอะไรมาด้วยกันมากมายแต่ต้องจดจำแต่เรื่องนี้นะเนี่ยนี่ไม่ใช่ใครมีกับฉันสักหน่อยช่วงนี้ฉันตีทะเลเยอะเกินไปหน่อยนะ Anyway, what's most เพียงนั้นก็เถอะ important is การถ่าย that ทำก็ we เสร็จ wrapped สิ้น the ไปได้ film. ด้วยดี I'm และมั่นใจ pretty มากกว่า confident that we'll take มากกว่า first จะได้รับรางวัล prize. อันดับ1รางวัลฟรีหน้าน่ะเหรอ No อย่าพูดถึง need to ด้วย mention the จะได้รางวัล official ได้ name. แล้ว จริงได้ถ้าพวกเราชนะแล้วก็ตอนที่ได้รางวัลฟรีหน้าก็คงต้องกอดรูปปั้นของตัวเองไว้ด้วยใช่ไหม Come on. แล้วไม่ได้ขอบตัวเด็กตอนนี้หรอกให้เซเวียขึ้นไปรับก็พอแล้วล่ะ Just imagine.
imagine? ปีหน้าก่อนที่เราจะปีหน้าไปแล้วก็วันไปแล้วก็วันปุริน่าพูดจะค่อยๆพูดไปแล้วกันก็จะไปกินของหวานของเราต่อแล้ว Hey, อยากต่องานราบรื่นดีไหม Everything went rather ทุกอย่าง smoothly. ราบรื่นดี Thank you for your ขอบคุณ concern. ทั้งสองคนที่ใส่ใจกันนะ Ayato told me ได้ that ยิน we've already ได้ยิน confirmed ว่า the ท่าน dates for ที่ some บอกว่า Inazuma ได้ยินท่าน Fontaine ที่บอก cultural ว่า exchange ถนน events. การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างอินซึมักกับฟอนเทได้ถูกกำหนดอย่างเป็นทางการแล้ว So the next time we ก็ต่อ visit, ไปที่มาที่นี่ก็จะมาในนามของสำนักยาชิฮิโร่แห่งยานาซึมะล่ะ oh, that's great. ดีจังเลย ไม่แน่อีกแต่อาจจะได้ยินนิยายชื่อดังของฟอนเทในอินาซึมะก็ได้นะ Oh, wait. แต่ถ้าเป็นแบบนั้นยาอิมิโกะคงไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ Stealing some of her แต่ business. เราคิดดูสิยังไงนี่ก็เป็นการแยกธุรกิจของเขานี่เขาก็คงไม่ได้ถือสาเลยหรอกนะสนุกนะเขาชอบมาตลาดเลยนี่ว่าไลท์โนเวลในปัจจุบันขาดแค่ความแปลกใหม่ Predictable, after all. The cultural exchange won't ไม่ only เพียงแต่ feature โอกาสในการ literatures แลก of เปลี่ยน both ระหว่าง nations, of กั course. นในด้านวรรณกรรม We เท่านั้น have แหละ also made plans แต่ for ยังมีการวาง cross-cultural แผนสำคัญ engagements แล in ก the เปลี่ยน fields เรื่อง of อาหาร gourmet ของเล่น cuisine, งานฝีมือต่าง toy making, Yan ang and kapatid ko artisan eh. craft. ๆว้าวยิ่งน่าจะตลอดขึ้นใหญ่ๆเลย when the time comes, be ก็ sure ถึ to ง visit ตอน and นั้นก็ participate ขอ in ฝากพวก all เธอ the ด้วยนะ events. ก็ยกคุยกับคนไปสิก่อนพี่ออลี Hey, you two. ว่าไงทั้งสองคน Are you not really แค่ into นี้ไม่ these ใช่สถาน kinds ที่ of คือ big คักแบบนี้ social เหรอ occasions? Not particularly. พอไหว But this Ay, is hindi still ka better than Fashion Fontaine Week, Fashion na? Week. But if ถ้า this ไม่อย่าง film นั้นนี้ดัง becomes ล่ะ a big ก็ hit, แต่เขา people เชื่อ will เรื่องจะเป็น definitely ที่รู้จัก come ของผู้ค flocking น to มาก your ขึ้น shop. นะ Yes, that's แล้วก็ highly ต้องดู likely. ว่าจะสามารถออกฉายแล้วเป็นผลการตามที่วางแผนได้อย่างไรขึ้นไหมก่อน Are you still worried นี่กำลัง about กัง the วล case? เกี่ยวกับคดีนั่นเหรอ That and all the Yeah, but you got obstacles we had to the face room. today. You're right. แบบว่าเรื่องเล็กๆทั้งหมดจะเกิดขึ้นเพราะกันทีเดียวเลย Why today ถ้า of แต่ all เมื่อวันนี้ days? อะไรก็ไม่เหมือนเดิมก็ No, ไม่มีอะไร no, it's nothing. ยังไงซะฟิล์ม We've ในกระ already ติกก็ถูก delivered ต the กไป film ตัด to the ต่อ editors, แล้ว so there should be Hindi namin nothing panhala more to na. worry about. How are you doing, Mr. Morris? ยังไงบ้างขึ้นมา Having a เรียน good ที่เกี่ยวกับปาร์ตี้ไหม Well, you เอ can อ say ก็ไม่ that. เร็วนะ งาน Do you ปาร์ตี้ happen จะ to จบ know ลงวัน when ไหน the เหรอ party ดูท่าทางมีความสุขกับทุกคนแล้วเก็บว่าจะยาวยันดึกดื่นเลย Probably มั้ง not. Is there สมอ something ลิส that ยัง you มีเรื่อง still ที่ have บ้าน to take care อะไร of at ที่ home, ต้อง Mr. ทำเหรอ Morris? Oh, well, อ๋อฉันไม่ค่อยชินกับ just การ not นอน a ดึก late night อาจจะอยู่แค่ person, แป๊บเดียว so- แล้วก็กลับ Oh no! ดูฉัน Silly สิ me. I almost forgot something super important. ขอโทษทุกคนค่ะสำลักน้ำลายอ่ะดูฉันสิทำไมถึงลืมเรื่องสำคัญไปได้นะ Oh, what is it? เรื่องอะไรเหรอ I prepared a ฉัน whole เล่นดอก batch ไม้ of fireworks ไฟ for the ที่เตรียม party. ตัวในงาน But ปาร์ตี้ I ไม่ได้ forgot to โก bring ดัง them ซะ over งั้น from the wind. Fireworks, you say? ดอกไม้ไฟโอ้ That's มัน truly a น่า pity. เสียดายแทนเธอสัก Sorry, นะ I think. Could you help me carry คุ them ณมารี over, มาช่วย Mr. ฉันถือ Morris? หน่อยได้ไหม I won't be able to ฉั fetch น all คน of เดียว them ถือ by ของเยอะ myself. ขนาดนั้นไม่ไหวหรอก Me? คือ Are you จะเป็น sure ร้อยคน that อื่ you นช่วย can't ดี find ไหม anyone else? ก็อยากจะไปทุกคนน่ะโกดังอยู่ไม่ไกลแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว Wear it pretty, please, Mr. ขอแล้วนะ Morris. คุณมารี These ก็ are อยาก some ให้ of ทุ the กคนได้ best ดูดอกไม้ไฟพวก fireworks นี้ I've ก่อนไป ever ด้วย made. นี่เป็นผลงานที่ฉันว่าคุณใจ I also มากเลย want นะ you to see them มันสวย before มาก you เลย leave. ล่ะ แล้วเราว่าคุณจะไม่มีวันลืม Stunning. But คือ It's okay. Just มา go เถอะ with นะ me. มาเถอะว่า If เรา we're แอบออกไปกัน sneaky เถอะ enough, nobody Yeah, else will but see us it's- leaving. เออ all ได right. ้ The warehouse is right over here. I โกดัง know อยู่ the ทาง fireworks นี้ there in เอา advance, มันวางไว้ so ที่ it ที่ shouldn't ล่วง be หน้า too much แล้ว work bringing them back. ย้ายไม่ลำบากพักหรอก It's still เอ a อ ways away ก็ from ไกล the จากปาร์ตี้ party. อยู่นะขอโทษนะปกติฉันขยันเยอะมากเลยไม่รู้สึก It's เหนื่อยนะ probably because I'm used to carrying fireworks all the time, so it doesn't feel like a lot of work to me. แต่เอาจริงฉันมองอยู่แล้วฉันก็ว่าแบบที่มันดูแปลกๆนะมึงคือเราลองทอกเรื่องเยอะอีกอย่างหน่อยไหมคือมันเป็นอะไรที่ฉันอยากแบบ aggressive ในการทอกมากเลยคือแบบคือเธอลองคิดดูนะว่าอีอ่ะคือสาวชาวบ้านธรรมดาที่มีวิชาธาตุไฟถ้าเทียบกับคนอื่นๆแล้วอะคืออย่างอิโตะเป็นอุนิใช่ไหมเทโซเป็นนักสืบที่ระบุเป็นแบบหัวหน้าแก๊งเป็นแบบฟิลเลขาแก๊งคือเดอะแบกอะคือมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าคนอื่นเขามีวันปาดอะพอเป็นอย่างอีเนี้ยอีนี่คือสาวชาวบ้านที่ทำดอกไม้ไฟอะแกแล้วแบบความพีคคือดอกไม้ไฟกับธาตุไฟที่ชีได้
แล้วประเด็นคือในเรื่องอินาซึมะชีก็มีวิชั่นไฟตั้งแต่นั้นแล้วแต่ชีไม่โดนคำสั่งอยู่วิชั่นคำสั่งที่จะสนับสนุนการผิดกฎหมายคือถือวิชั่นคือให้วิชั่นปลอมและหนีออกประเทศ อย่างชอบเลยคือมันเป็นอะไรที่แบบมันดูเป็นการแบบต่อกรกับเทพตั้งแต่เริ่มถึงชีชนเทพทุกครั้งไม่ดูเป็นอะไรแปลกๆเนาะใครนึกถึงความเห็นอะไรบ้างคือชีเป็นสาวชาวบ้านที่สกิลก็เล่นง่ายมากแต่ข้อเสียก็ยังมีเนาะชนเทพด้วย เอาเถอะแล้วก็มองว่าเป็นเรื่องที่เขาจะวางสตอรี่ต่อแล้วปมชีก็ดูไม่ได้มีอะไรเยอะเลยใช่มันเป็นคนชนเทพที่มึงเอาจริงปะอีเนี้ยจริงๆอ่ะเนี้ยอีนี่เหลี่ยมจริงนะมันพูดตรงๆเลยมันชีก็ดูเหลี่ยมจริงๆอ่ะเดี๋ยวท้องต่อแต่ว่าเล่นต่อดีกว่าเนาะค่อยท้องกันหลังใหม่หน้าใหม่ไม่ได้เดี๋ยวดราม่ากลัวIt's dark in แล้ว here. ข้างในมันมีมืด Wait here, นะ Mr. Morris. คุณบาริสก็อยู่นี่ก่อนนะฉันจะเดินพัสวิสไปอยู่ตรงนี้ Why did I have to get ทำไม roped ต้องมา into ทำอะไร this? แบบนี้ด้วยนะ What เสียง was อะไร that? นะใช่นะช่วยด้วยช่วยด้วย Did you really คิดว่า think ตัวเอง you'd จะ get หนี away? คนที่จริงหรอมอริส You've got the มา wrong หาผิดคนแล้วล่ะ It wasn't me. ไม่ใช่ฉันไม่ได้เป็นคนฆ่า Killer. You know, Do I Eliza think- died a far But more hey, heroic Eliza death died. than this. ก็ไม่ได้มัน She fought your ก็ไม่ assassin เห็ to นเด็ก the ที่ end ซ่อนอยู่ใต้ to save the คือโดนจั children บ she ได้ had hidden เอลิส beneath กั the บฟันต่อสู้กับ floorboards. นักฆ่าที่นายตั้งไปถึง That is Eliza's pendant. ที่เป็นที่ของ The เอ one with ลิ the ส photo ข้างใน of ยัง you มี two ภาพของนายกับ inside. เธอ The one you นาย gave คงไม่ her. ได้ลืมใช่ไหม Ring any bells? วันนายจะเป็น It's มอบ a ให้ fake. เธอ It เลย has to be. มันเป็นไป There's ได้ไป no จริง way. ๆนี้ No way your มัน assassin จะถูก didn't นักฆ่า destroy ที่ it, นาย you ฆ่า mean? ไปใช่ไหมล่ะ Did you ever นาย love ไม่ her, เคยรัก Morris? เธอเลยจริงเหรอมอ Or ริส was killing her ทำไม always ถึง the ใจร้าย plan? ฆ่าเธอได้หรอ No, คะ please. ไม่ Listen to ก็ me. ไม่ใช่ฉันใจเย็น I ทุก told คนก่อน Eliza ถ้าเคย to บอก keep เอ it ลิ a สว่าห้าม secret. เปิดเผยเรื่อง I นี้ paid her แต่ยัง plenty ให้ for มัน her จะเธอจำนวน silence. มากด้วย I never แต่ thought ฉัน she'd ไม่ keep คิด it ว่าเธอจะ silent. คลอดลูกมา Everything was เรื่อง gonna ราว come ไม่ชอบ out, จำติด and ไป I อยู่ had แล้ว no choice. She'd forced เธอ my เองก็จะพยายาม hand. เหมือนกันเลยทำแบบนั้นลงไปไม่ขอร้องละ Begging you. I have money. ต้องการอะไร Just name จะ your ได้เงิน price, please. จะได้เงินเท่าไหร่จะได้หมดเลย Keep your Mora, เก็บของ and ได้ you เป็น can go เป็น to โลก hell. I'm Captain คือ Shovraz of เชิญ the เรื่องของ Special หน้าที่รั Patrol. ตระเวนพิเศษ Morris เคนมอริส You're under ตอน arrest นี้ฉัน for ขอจับกุม Eliza's นายในข้อ murder. หาฆาตกรรมเอลิซ่า You're under แต่เองก็ arrest ถูกจับด้วย too, เช่นกัน Prop Manager ถ้าจับ Veronique. ก๊อฟเวลานี้ Or perhaps ถือว่า I should call เรา you ต้องเรียกเธอว่า the ทหาร second เสือคนที่สองดี musketeer. ล่ะ Wait, what's going on? เกิดอะไรขึ้นแต่สกิปไม่ได้บอกว่ามีฉากนี้ด้วยนี่ Drop the gun, วาง Veronique. ปืนลงเวลานี้ Why? ทำไมกัน Why would you ทำ keep ไมถึง me หยุด from ไม่ได้ exacting ไม่ให้ revenge ฉันฆ่า on สั this ตว์เดรัจ heartless ฉานตัวนี้ monster? Drop your weapon. วางปืน This is my ลง final นะ warning. จะไปพูดเป็นครั้งที่สามนะ What is นี่ going มันเกิดอะไร on? ขึ้น Do I have to spell it out ยังไม่ for เข้า you, ใจอีกเหรอ Morris? มอริสทุกอย่างที่ Everything เกิด that ขึ้น took เมื่อ place กี้มัน just คือ now การ was แสดงเพื่อให้ staged คุณสาร to ภาพ get you ต่อ to หน้า confess กล้อง the truth, but this last แน่ part นอน is ว่า all ไม่นับรวม improv, แขก of รับเชิญ course. ที่ไม่ได้เชิญรายนี้ด้วยสนุกแค่ไขพวกเราช่วยแสดงละครครั้งเดียว แต่ไม่ได้บอกว่ามีทหารเสือคนที่สองเลยนะ It's because even I had no way to confirm my theory ไม่แน่ใจ until หรือ now. การคาดการณ์ของฉันถูกต้องไหมนะ Thank you for your เอกวิ performance, ยะของคุณสำหรับ Leonia. การแสดงของเธอ Could I นะ trouble you to go and bring ขอ in ร the บกวน other ให้เธอ special ช่วยไป patrol แจ้งสมาชิก members? ที่รถตระเว They นพิ should เศ be ษหน่อย on ได้ไหม standby just ถ้าจะสั่ง outside. ให้พวกเขารอคำสั่งอยู่ไม่ไกล Oh, and please tell the other cast แล้วก็ members ขอ not ให้ทุ to กคน worry ใน about ทีม us. ไม่ต้องตื่นตระหน We'll ก be ด้วย rejoining them เดี๋ยวพวกเราจะ shortly. ออกไป On it. ได้มีปัญหา Wait, what's going on? เดี๋ยวว่าเราจะออกไป What's killing her almost เดี๋ยวว่าเราจะออกไป certainly ได้ มีปัญหา killed her.
So what do you think, เป็นไง Morris? บ้างมอลลี่ Care to talk เรา about จะ what เล่าเรื่อง happened ราวในอดีต 20 เมื่อ years 20 ago? ปีก่อนไหม My patience is เธ limited, อ you บอกฉัน know. มีจำกัด Don't จะมาเข้า force ที่ me ฉัน to พา take คุ you ณที่ back ห้อ to ง the สอบสวนเพื่อซัก interrogation room. ถามก็ I'd ตอนนี้ wager เลย that ว่า you คุณจะ wouldn't อยู่ last ใน for นั้น more than ได้ a ไม่ minute ถึง in 1 นา there. ทีแน่ With the recording we ถ้า made, บันทึกไปเมื่อ you have กี้ no คุณ chance ก็ of ไม่มีโอ winning กาส in ได้ที่ court. ศาลตอน Cooperating นี้ with ความ us ร่วมมือ now กับ is พวก the เรา most ดี practical ดี move. จะดีกว่านะ All right, ก็ได้ฉันจะพูด talk. I hired an assassin to murder เป็นเอกที่ Elisa. จ้างคนมาฆ่าเอลิซา She once worked as a เธอเคย maid เป็น on สาว my ใช้ใน family's บ้านของฉัน estate. และเธอก็ส She วย was มาก very พ beautiful. อเวลา and ล่วงเลยไป after ฉัน some ก็ต้อง time, รัก I เธอ fell for- we kept our พวกเราแอบ relationship คบกันมาสักพัก a เดิน secret ปิดปักทุกคน carried out แต่หลังจากนั้นก็ไม่นานเธอก็ตั้งท้อง And if my ถ้า parents พ่อแม่ ever ของฉันรู้ found เรื่อง out, นี้ they would have พวกเขา stripped จะ me ต้อง of ยึด my ทรัพย์สินของ inheritance ฉันและไล่ฉันออกจาก status. บ้านแน่นอน I also didn't ที่ไม่ expect ถึงแล้วว่าเอลิ Elisa ซา to ยังจะที่ insist จะ on คลอด bringing ลู the กเธอยัง prince ให้ to ฉัน term. ทิ้งครอบครัว She และ even โปรย asked me บิน to ไป leave ไกล my แสนไกลกับ family เธอ and ด้วย travel. She believed that you were เธอ truly คิด in ว่า love คุณ with รัก her. เธอจริง I didn't have a ๆฉันไม่มี choice. ทางเลือก I gave her a ฉัน large ให้เงิน sum เธอ of เป็นจำนวน Laura. หนึ่งแล้วบอกให้เธอ Told ออก her to จาก leave บ้าน the ไป family and to get และ rid อย่า of the ให้กำ baby. เนิดลูก But then years later, ใคร she จะไป sent รู้ me ว่า a ไม่ letter. กี่ปีต่อมาเธอส่งจดหมายมาหาฉันในจดหมายมีรูปภาพของเด็ก Even สองคน asked เธอบอกว่าจะมีเวลาไป if I could ฉันจะมีเวลาไปเยี่ยม Huh? อ่ะ Two เด็กสอง children? คนฉันนึกว่ามีแค่บนจริงก็ได้อีกอ่ะหรือว่า Even if she had the children เธอจะ against ไม่ your ฟัง will, คุณ you จะ could ให้ have just กำเนิด ignored ลู the กคุณ letter ก็ไม่จำเป็นต้อง entirely. ประกอบ Why kill her? แล้วทำไมต้องฆ่าเธอกัน I had just gotten แล้วก็เรา engaged จะได้ to แต่ be งงานกับ married ลูก to สาว an ตระกูล heiress เศรษฐี from ตระ another กูล wealthy ถ้ายังไม่มี family. ใครรู้เรื่องนี้เข้าชีวิตที่เหลือของฉันก็คงจะจบสิ้น และไม่มีทางเลือก No. You always ใช่ had a คุณ choice. ไม่ใช่ไม่มี You ทาง just เลือก made the wrong คุณแค่ choice. เลือกผิด Again. Do you know how it feels to watch your แก mother รู้ be ไหมว่าการ killed ที่ได้ right เห็น in แม่ front ของ of ตัวเอง you? ถูกฆ่าต่อหน้าต่อตามันรู้สึกยังไง My brother and I were ถ้า hardly แต่ even พี่ชาย school เด็ก age สองคน yet. ที่เพิ่งเลิกความจำความ We ได้ were hidden ก็ beneath อยู่ the ใต้พื้น floorboards, จับมืออีกฝ่าย grasping นั้น each ไม่ other's กล้าแม้แต่ hands. จะหายใจ Like a life. All we could do และ was จะ to มอง watch ดู mother แม่ try to ต่อ fight สู้ back ฆาตกร and จาก then นั้นก็ล้มลง collapse to the floor. Even after the หลัง assassin จาก left, ที่ we ฆาต were กรจาก still ไปแล้ว too ถ้าเกิด terrified พี่ to ชายก็ leave ยัง our ไม่ hiding กล้าขยับ spot. ตัวเพราะว่ากลัวเขาจะกลับ We thought มา that he might come ว่าเรา back. จะถึงคืนที่สองก่อนที่จะคลานออกมาจากใต้ดิน But she แม่ร่างของ had แม่เย็น already become ขึ้น cold and และ stiff แข็ง to ขึ้น the ไปนาน touch. แล้ว You made up your mind ตั้ right งแต่ then and นั้น there เป็น to ต้น bring มา this พวก case เธ to อก็ถึง light. ตัดสินใจที่จะเปิดเผยความจริงกับเหตุการณ์ให้ทุกคนรู้ Not only that, แต่เพียงแค่นั้น we resolved Ôi, tao to cài cái get này ourด้วย revenge. And that's why you นั่น became คือเห the ตุผลที่พวกเธอกลาย musketeers. เป็นทหารเสือสินะ No, that's why I became a musketeer. ไม่สิ The เหตุ man ผล from ที่ฉัน before กลายเป็นทหาร was เสือ also killed คนก่อนห by น้า me. นี้เป็นคนที่ฆ่า My brother had ไม่ nothing ได้ to เกี่ยว do ข้องอะไร with กับ it. พี่ชายของฉันเลย I figured as much. ฉันรู้ว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง You อะไรนะ I once told these Okay, two put- that he didn't พูด look like ฆ่า a killer เขา to ดู me. ไม่เหมือนคนที่จะฆ่าใครได้ His เลย confession from ถ้า that หาก night แต่เขายัง also รับผิด rubbed เด็ me ก the คืนนั้น wrong ไม่เรีย way. บง่ายเกินไปทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจ I think what really ที่ tipped สำคัญ me ที่สุด off ก็ was คือฉัน how ไม่ could รู้ I สึก not ความเสีย feel a ใจ sense จาก of ตัวเขาเลย regret? He confessed เขาสาร faster than ภาพ any เร็วกว่านัก criminal โทษคน I've ever ไหนที่ met. ฉันเคยพ But บ he เจอ didn't say a แต่เขา single ไม่พูดอะไร word ถึง about เธอเลย you. สักค He ำเขายืน insisted ยัน that ว่า he เขา was ทำทุ the กอย่าง sole เอง perpetrator in the case. But after the questioning แต่จาก ended, การสืบสวน I จบลง disassembled ก็ the ถอดชิ้น musket ส่วน we คือ dug ข้า up ศึ from ก his ที่ขุดออกมาจาก backyard, ส่วนหลัง put it in บ้าน front มา of วาง him, ไว้ and told him to จะขอให้ reassemble พวก it. เขาประกอบกับเขาเป็นใหม่ Want to guess how far จะ he ลอง got? เดาสิว่าเขาทำได้ถึงขั้นไหน He had no idea แต่ where ชิ้น to เดียวก็ even ประกอบ start. ไม่ได้ He's แต่คน never นี้ไม่เคย touched a จับปืน gun ฆ่า in ศิลา his มา life. ก่อน Based on that, เพราะงั้น I ฉันสันนิษ determined ฐาน that ว่า he ค was นร้าย not ไม่ได้มี acting เพียงแค่คน alone. เดียว He ที่เขา only ทำแบบ surrendered นี้ก็เพื่อ himself ดึ to งดูดความส draw นใจ our แทนคน attention ร้าย and อีก create ค a นและ moment สร้าง of โอกาสในการ opportunity แก้ for his แค้น partner. ฉันเลยที่จะใช้ประโยชน์จากสถาน I การณ์ decided to นี้ play and as expected, ด้วยความ the จริงได้ second รับการพิ musketeer สูจน์แล้ว followed ว่า us without ทันทีที่ทหาร hesitation เสือ once คน she ที่สอง saw เห็น Morris มอ get ริสอยู่ตาม separated from the ลำพัง rest of the ก็รีบ cast. ติดตามเขาไปทันทีโดยไม่ลังเล Besides, อีกอย่า
าง else ซึ่ง would ข he อนิยาย call เรื่ the องนี้ก็คือ novel สอง The ทหาร Two เสือไม่ใช่เหรอ Musketeers? แต่แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ I figured it out the ตอน moment ที่บอลที่ Baptiste บอก told ว่า me บอล his ลินให้ father's ฉันฟัง name. บอกชื่อบอลลินให้ฉันฟังคืนนั้นไม่ออกทันทีเลย That so-called ก็เรา financial คือประสบ crisis ปัญหาด้าน was เงิ all น just ทุน a ที่เป็น ruse. เรื่องหลอกลวงทั้ง He นั้น just wanted to ก็ sign แค่ up อยาก as ยึ the ดตำแหน่ง investor ของนัก and ล then งทุน leave เอา the ไว้ film ก่อน without any แล้วค่อย source ปล่อย of ให้ภาพยนต funding. ร์เรื่องนี้ถูกยกเลิกโดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่หมอลาดเดียว After all, ยังไง he ซะ has a ก็เป็น vested คนที่ไม่อยาก interest ให้ in เรื่องนี้โด่ง minimizing ดัง the ที่ reach สุด of this story. ความคิด It's มัก really ง่าย just ที่ the เหมือน same กับ thing ที่ as what he did การ to ที่ทำกับ Elisa เอ all ลิ those ซ่า years ในตอน ago. ที่ไม่มีผิด Human scum. เด่นมนุษย์ได้อย่างอาย But then Xavier pulled out all the แต่ stops คิดไม่ถึง and ว่า got the ซิล film เวียจะเอา made ชนะอุป against สรรคทั้ง all หมดได้ odds. สำเร็จ Morris และถ่าย couldn't ทำภาพ have ยนตร์นี้ that. ออกมาได้จริงๆซึ่งจะทำให้เขาไม่นั่งไม่ผิด With the killer in อีก custody, อย่างเขา he ต้องถู figured ก it จับ was ตัว safe ไป to แล้ว act. เลย And ไม่ so มี he เหตุ came ผ to ลที่ visit เขา the ต้องหลบ set เขาอีก today, ต่อไป just as เพราะ I งั้นฉันเลยเดาว่าวัน expected. นี้เขาจะต้องมาสถานที่ถ่ายทำแน่นอน Wait, so you were behind all อย่าบอกนะว่าปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นฝีมือของเธอทั้งหมดน่ะ
As for the identity of หลั the บเกิน second ไปที่แท้จริงกับ musketeer, ผู้ต้องสงสัย I ฐานเสือ assume คน they ที่สอง probably stay แส close ดง to ว่าเขาอยู่ Morris รอบ and ๆ look มอ for ริส an เพื่อหาโอ opening. กาส And if they already สมม knew ติว่า that ดูบุคค Morris ล was นี้ the รู้ film's ว่ามอริส investor, เป็นนักลงทุนใน then ภาพยน that ตร์เรื่อง narrowed the list of ที่ potential ขอบเขตของ suspects ผู้ต้อง as สงสัยก็ well. ถูกจำกัดให้เข้มลงตามไปด้วย Furthermore, ที่ being เป็น the ก่อนหน้า props ในฐานะ manager ช่าง would ทำ allow ก็ the ทำให้ culprit to ให้ต่อ avoid การตัด scrutiny สิน by ส่วนบาง purchasing ส่วนในนาม mechanical ของ parts ค in ณะ the นัก name ก of ร the จะไม่ crew. ถูกสงสัย With that hypothesis เมื่อ in เราคิด mind, ตามแนวคิด I went นี้ back ก็เล to ยไป check ดูบัน Baptiste's ทึกของ orphanage ทหาร adoption เลี้ยงเด็กกำ records. พร้าที่บันทิสเคย Guess อยู่ whose name I saw เรา on ทาย the ว่า same ชื่อของ page, ใครปราก just ฏ a ขึ้นใน few บันทึกในวัน lines เดียว from กับ his. เมื่อ 20 ปีก่อน My brother. พี่ชายเขาชื่อ He พี่ชายเขาเชื่อ trusted นะ you. As in, he หมาย trusted me ถึ to งการแก้ perform the แค้น deed on เขา his ให้ behalf? สำเร็จเหรอ He trusted you เขา to เชื่อว่าเธออยู่ stand ข้าง on ๆคน the ที่ side ท of justice. I am. ำใช่จะเป็นแบบนั้น I thought you could do it ฉัน as ก็ well. เคยเชื่อแบบนั้นเหมือนกัน Oh, the ไม่เห็น look สี on หน้า your ของเธอ face หลัง when การ you แสดง told ครั้ง him to นั้น go ฉัน to ยัง hell. คิดว่าเมื่อกี้เธอยังกำลังจะยิงเขาจริง You know what he ๆเธอ has ก็รู้ done. แล้วนี่ว่าเขาเคยทำอะไร Are you หรือ telling เธอ me จะบอก that ฉั you'd นว่า rather คน see แบ him บนี้ spend the rest เธอ of อยาก his ให้เขา life ใช้ชีวิต living ที่เหลือ like อย่าง a สม king สบายใน in ป้อม the กันอาการเป็น fortress ล of มภัย Millipede? ที่มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มดีๆแท้ที่จะป้อนกระสุนให้เขาได้เหรอ I will never be Cho able to từng forgetวัน the นี้ feeling of có my dằn lườm. mother's cold. นี่ก็ยังลืมมือไอเย็นเสียของแม่ไม่ได้เลย And you would นี่คือ call ความ this ที่กันที่เธอ ending พูดหรือ fair? นี่เดี๋ยวเรา Is เขาที่ this ถาม what ที่เธ you อพูด call ถึง justice? I won't lie, จะบอก Veronique. ความจริงให้ฟังนะเวลา I นี้ did hesitate when ใน your คืน brother นั้นหลัง first จาก told ที่ me พี่ชาย about เธ the อเล่า truth. เรื่องนี้ให้ฉันฟังแล้วก็เกิดลังเลขึ้นมา I wondered, แล้วก็คิดว่ามอริสส I มควรถูกยิง agonized กว่าจริง over จ whether ริง I หรือ should ไม่ really, So why don't you? เห็นทำไม because that should never แต่นี่ be ไม่ใช่ how ความยุติธรรม justice ที่ is ควรมี carried ในโลก out แห่ in งความ this เป็น world. จริง Perhaps บาง to ที you, สายตาของเธอคน justice ที่ is ทำคง simply หมายถึงชีวิตที่ reciprocated. ต้องแลก An ด้วยชี eye วิต for สิ an นะ eye, but everyone แต่ has their own ถ้าทุกคนมีความ understanding เข้า of ใจเรื่องคนที่ justice. ทำเป็นของตัวเอง If และทุก everyone คน were to ต่าง pursue แสดง their หา own ที่ทำของ definition ตัว of เอง it, แล้วก็ there would be no more กฎ order in ก็ this จะไม่มีวัน world. อีกก็จะไม่มีอีกต่อไป Today, you'll วัน kill นี้เธอฆ่ามอ Morris, ริสแล้ว and พรุ่งนี้ล่ะ tomorrow, ลูก his ลูก children ของ may เขาเอง come ก็ for จะฆ่า you. เธอ The world ควา cannot มจริง render ไม่สามารถตัด judgments สินด้วย based ความ on a แค้นเพียง desire อย่าง for เดียวได้ revenge. เพ That ราะ will นั่น only จะนำไป lead to สู่ a วง cycle of การแก้ revenge. แค้นกฎจะมา As ลาย well หาย as the สังคมจะไม่ destruction สามารถ of ดำรงอยู่ order, ได้ the Fontaine is ความจริง founded ก็คือ on คุ a ณที่ set ทำ of ของ laws และก and ฎ a หมายของตัวเอง standardized code เพราะ of เหตุนี้ justice. ฟอนเทนก็ถึงได้เรียก That ประ is เทศ why ของ we are the ทำ nation of justice. But with all that said, นอกจากนี้ I will เชื่อรับประกัน promise กับ you เธอเลย this. ว่าผู้ชายคนนี้จะไม่มีวันมี Morris ชีวิต will not lead ที่ a ดีใน cushy ป้อมปรา life การ in เป็น the ลมไฟได้ fortress. Chevreuse? The แต่ rest รู้ of ฉัน the เรียก special ผิดแล้ว patrol ทำไม is พิเศษ here. มาแล้ว Thank you so much, ในใน Urania. นั้นเดลิเทีย Letelier, เดรีน่า Tirana. เอาเพื่อ Please เขาไป take ซะ them. I still can't agree ยัง with ไม่ you, สามารถเข้าใจ Representative. ได้อยู่ดี I know. รู้ Justice has not คน been ที่ delivered. ทำยังไม่พุ่งทะลุหัวของเขา อย่างนั้นก็ไม่ใช่ Not วันนี้ today. Chevreuse. แฮร์ริส Let's go. We ไป should กัน give เถ an อะเพื่อเราไปอ explanation ธิ to บาย the สถาน crew. การณ์ให้คนในทีมฟังกันไม่เป็นไรใช่ไหม Thank you for your ขอบ concern. คุณนะ I'm ไม่เป็น fine. ไร I'm just แค่ส thinking งสัยว่าอะไรกันที่ทำให้ผู้ about the คน things เลือก in ทิศ life ทาง that แบบ have driven เรื่องราวที่เกิดขึ้นในคนในทีมฟัง Who would have ที่แท้ thought มอริส Morris would turn out to ที่ be แท้เขาก็โหดร้ายเหลือเกินเขาก็ทำเรื่องเลวร้ายขนาดนี้ลงได้ยังไง I'm just glad that you're all safe ก็ and เขียนไม่เป็น sound. ไรก็ดีแล้ว ไม่คิดเลยคิดไม่ถึงเลยว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวกับคดีมากมายขนาดนี้ Well, what should we do ตอนนี้ now? ทำไงต่อดี We คือ have ก็ a แล้ว finished แต่สิ้น film, หมด of แล้วแต่ course, พ่อก็ but ยังขับต่ออี should ก we เหรอ still? What do you mean? นายคิดอะไรอยู่ Shouldn't you be even ได้ยิน more แบบนี้จะ motivated ไป to ต่อ spread the ถึง word จะ now ถู that ก Cheery is right. เทียวรีพูด I'd ถู also ก like ตัวเอง more ก็หวังว่า people ผู้ to คน see จะ the รู้จัก story เรื่อง for นี้มากขึ้น themselves. But the real ending of the story Còn seems như to con have của Pete Hedges deviated có thể somewhat cảm from thấy the lương one tâm in the rồi đó. script. ที่จะไม่เป็นไรฉันเป็น Is คน that เดิน the call is yours. คิดดีแล้วหรื Still อยัง have time to reshoot ยัง an ไม่สาย ending เกิน if ไปที่ that's จะ what ถ่าย you'd ตอนจ like. บใหม่นะ เราให้เจ้าตัดสินใจเองละกัน No, it's fine Này, as is. ไม่ต้องเป I ลี่ยน like แล้ว what we ที่ช
ชอบ for ต the อนจบแบบนี้ catharsis. Romanticism ศิ is ล what ปะ gives มันมี works คือ of การ art โรแม their นติกใน appeal. เอกลักษณ์ของศิลปะ Fiction is ถ้า able เติ to มเต็มความ explore เสีย means ใจ of บางอย่างที่ไม่ restitution สามารถ that ตอบ could never work in real life. เต็มได้ในความเป็นจริง Just like the real world, ศิลปะ the ก็ world มี of คนที่ stories ทำและกฎ also หมาย has ของ its ตัวเอง own เช่น set of กัน rules and คิดไปเหตุ justice. ผลว่าทำไมฉันถึง These ชอบนิยาย different ตั้งแต่ครั้ง possibilities แรก Sounds good to me. แล้วก็ตลกตามนี้แล้วก็ชื่นชอบการตัดสินใจของเจ้ามาก What about Veronique? เมโลนีล่ะ Will she be มันไม่เป็นไรใช่ไหม She will soon face her เดือนนี้ judgment ตัวเธอกับ alongside พี่ her ชายเธ brother อแล้วก็ and เมลิ Morris. จะต้องเผชิญหน้ากับการพิพากษาพร้อมกัน If I had to guess, เอกว่าทั้งสามคนอาจจะถูกส่งไปที่ประการเมโลไพร์เพื่อไปทักทายเวสลีย์สักหน่อย Oh, you mean Oh. that kind of เป็นการทั heads ก up? ทายแบบที่ฉันเข้าใจใช่ไหม exactly. แน่นอน Ahem. อ่ะโอเคโอเค Then the ตอนนี้ matter's ได้ settled. การแก้ไขแล้ว Now ไม่ that มีเหตุผล everything's ที่ต้อง been หุ่น taken หน้า care of, การที่ there's คิว no เขาหมด reason. แล้ว Let's get back
to วัน the นี้มากิน feast เดี๋ยว and ให้สนุกกัน enjoy เถอะ each ช่วงนี้ other's จะต้องเริ่ม company. งานเบื้องหลังแล้วนะ Well, you should join us, พอดีเลย Shepard. นี่ไงปาร์ตี้เป็นมิชลินไม่อยู่ ตอนนี้ต้องมาเข้าร่วมได้แล้วจริงนะ All right. ได้เลย Count me in. เอาด้วย Then I'll wait for you over แต่ there. ฉันจะรอเธออยู่ที่นั่น There's นะ still some แล้วมี good ข่าวดี news that I'd มา like บ to อก share เธอ with เลยด้วยล่ะ Shepard. Traveler, Paimon. ไม่ Could ได้ you ถาม wait ใคร for ว่า me เรา to จะจบ see ปาร์ after ตี้ the ไปรอ party ฉัน ends? ที่ชายหาด I'd นะ like to go on a เนี่ย brief จะเดิน walk เล่นกับ with พวก the เธ two อ of สัก you. หน่อยตกลงตาม Thank you very much. ขอบคุณพวกเธอนะเสียดายอ่ะไม่ใส่เพลง Sorry for the wait. ขอโทษที่ให้รอนานนะ Oh, we weren't waiting. ไม่นานเลยแครุทมีเรื่องอะไรอยากคุยกับพวกเราเหรอ No, I don't have ไม่ anything ไม่ new to ไม่มีเรื่อง share. สำคัญอะไร I หรอก just felt ใน that ฐานะเพื่อนร่วม since งาน you ที่ were หา my ดีมาด้วย investigation กันเนี่ย partners, กับ I พวก should เธอ have สักหน่ another อย com- เออ Traveler, ไม่ได้ทาง how would youถ้า have เป็นเธอ responded ใน to คืนนั้นเธอจะ Baptiste's ทำยังไง request if you were in my shoes? ก็คงจะทำแบบที่เธอท Is that so? ำงั้นเหรอ ขอบคุณมากที่ Well, พูดแบบ thanks for sharing. When I was young, ตอนเด็ก my father ๆพ่อ often มัก took จะ me บอก here to swim. ว่ามันว่ายน้ำที่ We'd นี่ come rain or ไม่ว่าวันนั้น shine, จะหนาวขนาด even ไหน when it was พ่อก็จะพา freezing ฉันมาที่ cold. นี่ He told me that ก็ swimming บอก was ฉั the นว่า best การว่ายน้ำ activity เป็นนัก to กีฬาที่ train ออกกำลัง one's กายได้ strength ดี of ที่สุด will. เพราะ You เธ could อจะ never ต้องไม่ give ยอม up แพ้จน before กว่าจะว่า reaching ไป the อีก shore, ฝั่งโดยเฉพาะในทะเลที่ especially เย็น when the เฉียบ water was อ่ะทำไมล่ะ because the moment you give เพราะ up หาก would ยอม be แพ้ the ได้ตอน moment นั้น you เท่ากับ die. ต้องตายไงล่ะ At that point, แต่ I ตอนนั้น still ฉันยังไม่ hadn't มีวิ received ชั่น my ค่ะ fish. One winter, ในฤ the ดูหนาว chilly ปีหนึ่ง wind สาย felt ลมหนาว almost like เดือ knives น on ผ่า my น skin, ผิวหนัง and ฉั the นราวกับ seawater ไป was ไป so ที่ frigid that it แล้วทะเล numbed เย็น my แค่เสียบ toes แท the นกระ moment ดูก I stepped ไม่ in. กระชิบปลายนิ้วเท้าแตะน้ำก็แทบสูญเสียความรู้สึกที่นิ้วเท้าไปทั้งหมด I cried and ฉัน begged ร้อง my ไห้บอ father ก to ว่าพ่อ spare ไม่ me อยาก from ว่าย having to น้ swim ำ across, แต่พ่อ but เขา he ไม่ wouldn't ฟัง listen. ก็เคยเป็นสมา He ชิก used to ที be ม a รัฐบาล member of พิ the เศษ special patrol ที่ as จะเป็น well. วิธีการฝึกฝน You ที่ could เป็น say เอ it กลักษ was ณ์ของ his เขา way. That sounds awful. หนักอยู่น่ากลัวมากเลยนะ When he saw that I wouldn't stop พอเห็น crying, ว่าฉัน he ร้องไห้ just ไม่หยุด picked me up เขาก็อุ้ม and ฉันขึ้น tossed มา me โดยไม่ into ต้อง the พูดอะไรสัก icy คำแล้ว water. โยนฉันลงในน้ำทะเลฤดูหนาว The bone-chilling พอเย็น cold took ความห away นาว my อยู่ที่กัด senses. กระดูกของฉั I น couldn't feel นอกจาก anything ความ but กลัวและความ fear กด and แล้ว rage. ฉันไม่รู้สึกอะไรอีกเลย I waited for my ไม่อยาก father จะ to รอ save พ่อ me, มาช่วย but ฉัน one แต่พอหัน look มอง and ไป I แป๊บ knew เดียว he'd ก็พบ already ว่าเขาว่า started ไปอีก swimming ฝั่ง for the แล้ว opposite ดังนั้น shore. ฉันตระหนักได้ว่าถ้ายอมแพ้ฉันจะต้องตาย I ที่นี่จริง realized I used all ก็ of พยายาม my อย่างเต็ม strength ที่ to เพื่อ try ไล่ and ตาม catch พ่อ up ให้ to my ทัน father. ไม่กี่นาทีตอนนั้นทำให้ Those ความ few รู้สึก minutes felt ยาวนาน longer than กว่า my ชีวิตของ whole ฉันได้ตอน life เด็ก up อีก until that แต่ point. สุดท้ายฉันก็ว่าไปถึงฝั่งได้ I've never felt afraid about แต่ตอน anything นั้น in มา my ฉันก็ life ไม่กลัวอะไร after อีก that. แล้วก็ไม่ Nor ร้อง have I ไห้อีก ever เลย cried. That way of teaching would have วิธี never นี้ worked ใช้ไม่ on ได้ผลกับ my ฉันอย่าง mom. แน่นอน Yeah, I don't think that was the ไม่คิด right ว่าจะเป็น method วิ for ธีฝึกฝน anyone. ที่ถูกต้องเหมือนกัน It's just that แต่ตอนนี้ working now ตอน as ที่ I ได้ตาม am in เส้น the ทางแห่ง pursuit วั of ฒนธรรม justice, บางครั้งฉันก็ I รู้สึก still เหมือนได้กลับมา sometimes สู่ feel ทะเล like หนาว I've been tossed into ทะเล that ฤดูหนาว winter อีก sea ครั้ง all over ทั้ง again. กดเกลือกและไร้พลัง Shavras. เออเดส But the worse I feel, the more I แต่ know เพราะ to แบบ never นี้ give มัน up. ถึงดีกว่ายอมแพ้ The ไม่ได้ alternative would be ที่ to ถูกการ forever ทะเล lose เย็น myself เกี่ยวให้ among จม the ลง waves. Anyway, เป็น how ไง about race? อยากจะแข่งกับฉัน Neither หน่ of อย us ไหม will drown, ถ้าเรา but ไม่ we มีใคร can จม still see น้ำตาย who ได้ swims faster. ก็แข่งความเร็วเป็นไงพวกเธอแข่งไปนะ เดี๋ยวฉันจะสัญญาณเริ่มให้เอง แข่งจริงเหรอ แข่งจริงเหรอ ไม่มีแข่งอ๋อเต็มแข่งนะครับ Oh, that felt good. อ่ะแต่ซึ้งจัง You were so fast in เอ the อ water, เธอว่ายน้ำเร็วจังเลย You were ว่ายเร็ว swimming กว่านี้ even ฉัน faster ดี than อีก so แต่ว่าทำไมเธอถึงเป็นที่รัฐเป็นพิเศษได้ล่ะจะได้พูดจากคุณพ่อเหรอ Partly, but อาจจะ I'd มีนิด say หน่ I อย was more แต่เพราะว่า inspired ฉัน by ชอบ the ตัวละคร heroes I ที่ read ทำในนิ about ยาย in มัน the ตั้งแต่ stories เด็กแล้ว growing นะ up. Oh, so it's นี่ doing เหมือนเธ your อจะชอบ love อ of นิยายมากๆเลย stories. นะ Of course, หลัง it จาก was เขา only เลือกที่จะ after ไป I พิ joined เศ the ษแล้ว special patrol that I ถึง learned รู้ว่า that ความ truth จริง is กับนิยายมัน often แตกต่างกัน stranger มาก than. Come on, มา let's เถอะ walk a เพราะ bit เราไป more. กันต่ออีกหน่อยที่เป็นสาเหตุที่เธอ
รถถึกใช่ไหม To be honest, I do สิ่งที่ยังลั sometimes งเลอยู่เลย question ว่าสิ่ง whether ที่ the ตัวเอง decisions I ทำมัน make are ถู the กต้อ right งไหม ones. But I know that no แต่ฉัน matter รู้ว่า what, ไม่ว่ายังไง I ต้อง must ว่าย keep ต่อไป swimming. Because the only thing I've เพราะ got สิ่ง my ที่ eyes ฉัน on มอง is เห็น the มีเพียง shore ชาย and ฝั่ง the ที่อยู่อีก distance. ด้านเท่านั้น
Thank you for coming on this ขอบ walk คุณ with ที่พวก me. เธอมาเดิน I เล่นกับ feel ฉั a นนะ lot better ให้ after พูดเรื่อง getting พวก all นี้ that ออกมา off แล้ว my ฉัน chest. รู้สึกสบายใจมากขึ้นเลยล่ะดีๆเสมอ We're เมื่อเรา nearly เดิน back มา at ถึง that หน้าบ้าน kid's ของนักเก็บ house. คนนั้นยังไม่ทันรู้ตัวเลย Huh, you're right. จริงด้วย I ฉันไม่ didn't อยากจะรู้ว่า realize we were so คุณอยู่ close. ใกล้พวกเราขนาดนี้ He really ถ้า did พูดกลับมา plant ได้ a เยอะข lot นาด of นี้จริงๆเหมือน flowers. ที่เขียนไว้ที่การเลย Huh? เห็นมอน Wait, เมื่อเธอรีบดูนั่น the rainbow roses ดอก in เร the นโบว์รถที่ garden. สวนดานแล้วล่ะ ดอกกุหลาบเบ่งบานอยู่ที่ใดล่ะทุกคนพักสักครู่นะคะ ขอไปเอาน้ำมากินก่อน Tea parties are a must for the well-mannered. If you'd like to learn the proper etiquette, I'd be happy to teach you.กลับมาแล้วยาสักครู่นะเธอ
แกแป๊บนึงนะไปดูหน้าบ้านแป๊บนึงมีเสียงอะไรไม่รู้เรื่องสุดท้ายเนี่ยโอเคค่ะสรุปแม่แถวบ้านจบไปภาพยนตร์ก็ได้ออกฉายอย่างราบรื่นและคดีฆาตกรรมด้วยปืนแล้วก็ปิดฉากอย่างเป็นทาง ไม่ได้เจอสักพักแล้วนะ Hey there, you two. วันนี้ทั้งสองคนขอโทษ Sorry, ที I've นะ been scarce. แต่จาก I've ที่ been ตัดต่อ buried เสร็จ in ก็เริ่มโปร marketing โม and ทแล้ว preparing ก็ the ขาย film ภาพ for ยนตร์ release ever ก็เลย since ยุ่ we ง wrapped มากเลยล่ะ You weren't ceremonious วันนี้ today, เพื่อประ right? กาศรางวัลแล้วนี่ Hang on, wonders ไม่ if รู้ the ว่าภาพยนต winner ร์ของ for คนนี้ Reno. ต้องมาปีหน้าไหมนะ I'd give it a 90% เรามีความมั่น chance. ใจถึง 90% Farina! ปีหน้านี่เนี่ยก็มาถึงงานก่อนเราก่อนแล้ว You're เนี่ย earlier than everyone ไม่เรื่องกว่าคนอื่นสักที I'm sure the others คน will อื่นก็ได้ also มาถึ be งเลย here ก็ in ไม่ a ช้า moment. นะจริงสิ Hmm. ทีวีพูดถึงการรับรางวัลแล้วถ้าคนตั้ง If ใจ we end up getting ก็ called ชื่อให้ทีม on ของพวกเราสิ stage, นะ should What? Oh, But we don't even know แต่ if เขา we're ยังไม่ going รู้ to ว่าจะได้ win. รับรางวัลหรือเปล่า I ดิ wouldn't want to ก็ผม jinx ไม่กล้า our ทำเรื่องอีก chances อย่าง by เปิดบ้านฉลอง celebrating ล่วงหน้า early. แบบนี้หรอก just open เราเบิก your ตาดูปฏิกิริยา eyes. ของผู้คนตอนที่ออกมาจากละคร Surely สิ the audience's ไม่มีใครว่า reaction ไม่ to ดี it, เลย but นะ you've also ใคร had ก็รู้ conversations นี่ with the opera เจ้า house หน้าที่โรงละคร operating ต้อง staff, right? ติดต่อมาหา Didn't เจ้า they และ want ขอให้ to เจ้าเพิ่ม increase จำนวน the รอบ number การ of ฉายเรื่อง showings? นี้อีก With the more you've made from the ถ้า box ได้จากการ office, ขายตั๋วเพียง you can now ขอให้ open เจ้า your เปิดบริษัท very ภาพยนตร์ own จริง film จังแล้วสิ company. นะ But that's all และนี่เป็น credit แต่ค to วาม my คิด amazing ความดี crew. ความชอบของ You กับผมคน all เดียว helped to make ที่ this เป็น a ความพยายาม reality. ร่วมมือของสุภาพบุรุษ So สุ I ภาพส can't ตรี be ที่ the แสนดี only ทุก one คน asked แต่ to ผม come ไม่ up with อาจ a ตั้งชื่อ name. คนเดียวได้นะ Well, give it งั้น some เจ้าก็ thought. ลองคิดดู I'm ให้ sure the ดีๆ crew เถ will อะ respect เรา your choice. เชื่อว่าทุกคนต้องได้เห็นด้วยแน่นอน All right, but before แต่ that, ได้แต่ก่อนหน้า Traveler นั้น of Paimon, ผู้เดิน could ทาง I ไพ trouble มอน you to quickly pay a พวก visit to เธอ the สามารถรบ fortress กวน of ไป Meripede? ที่ป้อมเมโลไพหน่อยได้ไหม Huh? อ่ะมีพิธีบ้านรางวัลอยู่อีกนะ I wanted to ask you อยาก two จะ to ขอให้เธอ invite สองคน Shovras พา to join us at the ทั้งสอง ceremony. คนหา She's one of the lead เอาคน roles หา after all. อะไรนะ ทั้งสองอ๋อไม่โอเคฉันอยากให้สักเธอสักของคนไปหาเชอร์ลุตเพื่อเป็นส่วนในละครหลักของพวกเรามา I ที่ haven't been able to find her ตรงที่ recently, ฉันไม่ so สามารถเจอ I เธอ haven't เลย had the ก็เลย chance ไม่ to มีโอ invite กาส her บอกเธอให้เขา personally. ร่วมพิธีมอบรางวัลในวันนี้ด้วย According to the แต่ในหนัง papers, สือ the บอกว่า culprits of ทีม the ลาดตระ musket เวนพิ murder เศษ case จะ will be มาส่งมอบตัว personally ละคร escorted today by the คดี captain ปืน of ข้าม the ศิลา special ไปยังพวก patrol เขาใช้ด้วย to ตั the วเอง fortress of Mer. Oh, Paimon อ่ะ gets อย่างนี้ you นี่ now. เองเรื่องนี้ไว้ใจได้เลย Yep, just อ่ะ wait here's เซลเวียอะไรอยู่ and นี่ you นะ can try to come up with a พ few ยายามตั้งชื่อ snappy ดีๆออกมา sounding ด้วยเนอะ All right, then I'll ได้ leave ได้ you ต้อง to คุณทั้ง it. สองคนด้วยนะ เจอเซเว่นไม่อยากเจอเลย This is as far as I'll be เกิ taking ดการ them. คุ้มกัน I'll ที่สุ leave ด the ลง three แล้ of ว them to you เราไปเข้า now. ฝากพวกทั้งสามคนไว้กับนายด้วยนะ Got another errand to run? ดูต่อจากที่ยังมีธุระสินะ Something like that. ก็รีบไป I'm งานปาร์ตี้ expected แล้วล่ะ Now that's something you don't หา hear ยาก every จริ day. งนี่ก็แล้วมองหางานดี Found เด็ a กใหม่ new เหรอ pastime? No, it's just a ก็ special แค่งาน occasion. นี้ก็ค่าพิเศษอะเฮรุสจะยก Festivals really do bring เป็นเรื่อง people ดีๆใจ together. ได้ฉลองเทศกาล It's ขนาด been a พา while ฉันต้อง since ขึ้น I ข้าง last ไป had ด้วย so เลย many นะ of the... Call it the festival ที่เห็น spirit, เทศ I กาล guess. เฟอร์เทนาเลีย Yeah, you could say ใช่ that. หัวหน้าพยาบาลได้เตรียม Even น our ม head ปัด nurse ที่ has มี gotten ค่าทาง herself โภช all นาการระ worked ดับ up ดีลัก preparing ไว้ super ด้วย deluxe ซึ่งดี nutritious ต่อสุข shakes. ภาพระดับดีลักเหมือนกัน Just one. Were you talking about work เมื่อ just กี้ now? พวกคุณคุยเรื่องงานกันเหรอ We've already finished คุยเสร็จแล้ว discussing ล่ะแล้วยัง everything. ฝากทักทายคุณเวสลี่ So? ด้วยใช่ไหม I believe I haven't yet Yang made boleh any hai kau tak promises or disappear deal. lah. But you also แต่นาย didn't ก็ไม่ได้ shoot ป me ฏิเส down. ธนี่นะ Here,
How มี about identity this? ส่วนหนังสือ You พิม could พ์พวก give เขา everyone คน a ละฉ copy บับ of อย่า the งเช่น newspaper. หนังสือพิมพ์ที่มี Perhaps เห on ตุ the การณ์ day เมื่อ when the 20 ปี cover ที่ story แล้ว happens ตี to พิมพ์อยู่ได้ oh, แรก Hmm. ก็ฉันเดาเลยว่า I suppose then มี a คนหนึ่ง certain ที่จะ someone ซวย while another two people will เดา soon ว่าจะ be มี hailed สองคน as ถูกยกย่อง heroes. ว่าเป็นฮีโร่ Speaking of heroes, พูดถึงฮีโร่ Did you แล้ว two พวก need เธอสองคน something มาหา from me? ฉันมีเรื่องอะไรหรอ Oh, ก็ไม่ลองมา You're here to เธอ invite มา me ช to วน the ฉันไปงาน party, ปาร์ตี้ right? ใช่ไหม Don't ก็ worry, ยังไม่ I ลืม didn't หรอกนะว่า forget. วันนี้เป็นวันอะไรนะ then let's head งั้นไปเลยที่ขับไปกันเถอะก็ได้ไปเยอะสุขสันต์เทศกาลประเทศนาเลีย and the same to you. สุขสันต์วันเทศกาลเหมือนกัน And the winner of the ขอประกาศว่าภาพยนตร์ที่ได้รางวัลฟรีหน้าหนึ่งงานเทศกาลประเทศนาเลียครั้งแรกก็คือสองทหารเสือเป็นเหล่านี้เป็นเรื่องจริงๆด้วย Congratulations, Mr. ดี Xavier. ด้วยนะเจ้าค่ะคุณซิลเฟีย We won? โอ้สวรร I ค์ can't believe it! ท่านขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะ My หน้า takes ที่ของ on เราต่อ content วง and การบันเทิง entertainment ของฟัน industry เทน have ไม่เคย never ผิด been พลาด Now, ขอเชิญคุณซิลเวียโปรดิวเซอร์สุดทหารเสือขึ้นไปรับเวทีที่รับรางวัลบนเวทีโอ้ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ให้การยอมรับและสนับสนุนภาพยนตร์ของพวกเราการที่ฉันมายืนอยู่ตรงนี้ได้ต้องขอบคุณเป็นพิเศษให้กับ Time really flies, huh? เวลาผ่านไปเร็วจังเลยนะ It certainly feels เห that มือน way. เมื่อกี้วัน Feels like ก่อน it was ฉัน only เพิ่งสอน yesterday จะ when ใช้ you ปื were นไป teaching me to hold them up. Will you come back to จะมา Fontaine ที่ฟอน again? เทอีกไหม Of course. แน่นอนสินะคะ I'm very ฉันชอบ fond เมือ of ง this นี้ city. มากมีอะไรแปลกใหม่ There's so มากมาย many ที่ novel ดู and ยังไง interesting ก็ไม่ things. ดูไม่ But หมด how เรา about จะมา you? ที่อินาซึมะไหม Would she be เจ้าคะ interested in? I can't say the ฉัน thought ไม่ has เคยคิด crossed ถึ my งเรื่อง mind นี้มาก่อน before, but แต่ตอน I'd be นี้ถึง willing เว to ลาที่ consider ต้อง it ลองคิด now. ว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ดูแล้วล่ะ I will be eagerly ก็ awaiting จะรอ your เธอ visit. มานะเจ้าคะ It would be เมื่อถึงตอน wonderful นั้น if you could visit ดิ my ฉันก็จะ home. อยากจะเชิญเธอ and มาเป็น enjoy a แขกที่ taste of บ้าน our tea และ and ได้ลอง desserts. ชิมชากับขนมหวานบ้านเราด้วย Yeah, let's keep in touch. ต้องติดต่อกันบ่อยๆนะ Did you accomplish all you came here จะเป็น for? ตามที่นายต้องการไหม Yes. And Eh, you go should for visit Kaperi, Inazuma sama again ang, sometime. How has Ogura แล้วแต่ and her ชุด business โอคุระ been? เป็นยังไงบ้าง To my knowledge, ทุก she's อย่างเรียบ doing ร้อย quite ดี well. Tell her I said ขอ hi. ทักทายเธอแทนฉันด้วยนะ I certainly ได้ will. สิ I heard the thunderstorm นี่ has มาว่าบน stopped. เกาะไม่มีพายุฝนฟ้าขนองแล้ว Yes. ไม่ And มี the การ war ต่อ has สู้อีก also ต่อ been ไป brought to มี an แค่สัน end. ติภาพและความสงบสุข Peace and I quite like the ฟัง sound ดู of ดี that. จังอากาศเหมาะกับการ Perfect ตัก for ผ้า hanging ดีนะ textiles up. I'd like to offer my ขอบ thanks คุณทุก again คน to ที่ the ทันได้ entire กล่าวอีก cast and ครั้ง crew. พวกคุณเป็นคน Without you, พวกคุณ I คน would have พวกคุณ never เป็นคน completed this film. อะไรเนี่ย เป็น Much คนเป็น less คนพา had ฉัน the opportunity to be พวกคุณเป็น standing คน on พา the ฉันขึ้นมาบนเว stage. ทีรับรางวัลนี้ แล้วพวกคุณเป็นคนที่สร้างภาพยนตร์นี้ขึ้นมา With the support of นอก my จากนี้ด้วยความ entire เห็น crew, อย่างเป็นเอก I ฉั would นท์ like ของ to สมาชิก officially ทีม announce ที่จะขอตั้ง our ชื่อทีมงาน film ทีมอย่างเป็นทางการว่า company, ทหารเสือ Musketeer พิกเจอร์ ตะกอนชื่อออกมาแล้วก็เท่ใช่หยอกนะ Then in that case, let's อย่าง please นั้นขอ welcome เชิญ all ส the มาชิก members ทุก of คน Musketeer Pictures ทหาร onto ของ the สมา stage เสือ for a พิกเจอร์ commemorative มาถ่ายรูป photo. มาถ่ายรูปหมู่บนเวที Oh, Paimon didn't อ๋อ know ที่ถ่ายรูปหมู่ได้เลยเนี่ย Director Farina, ผู้กำกับคุยหน้ากับว่าคิดว่าท่านควรเป็น I'm ผู้ the most deserving ผู้ person to raise this ช่วยรางวัล trophy. นี้อ่ะไม่เอาหรอกนะจะตาย It's an honor the director ไม่ deserves. มีใครเหมาะสมไปกว่าผู้กำกับอย่างท่านอีกแล้ว Yes, I จริ agree. งที่สุดนะคะจะเป็นใครไปได้นอกจากคุณ Just accept that you're not คุณ getting ยอม out รับ of ชะ this. ตาคุณยอมรับชะตากรรมเถอะ Ready, everyone? พร้อมแล้วหรือยัง 3, สาม 2, สอง 1. หนึ่ง Musketeer ทหารเสือพิกเซอร์ก็ด่ะเฮ้ยดีเขาให้ภาพด้วยอ่ะคือบางเควสตอนนั้นมันไม่มีบางเควสแบบสมัยก่อนๆมันไม่มีภาพด้วยนะทั้งที่แบบระบบการน้ำชาก็มาจบหรือยังอ่ะจบแล้วเนาะโอเคจบละเอาล่ะมาปิดไปดีกว่า
อะไรใครตื่นเอาล่ะเอาเป็นว่าทุกคนคะวันนี้ก็จบเฟสฟอนเทนาเลียเทศกาลฟอนเทนาเลียนะคะหรือว่ากุหลาบและสัตตาเนาะแล้วหลังจากนี้ก็เธอจะใส่รายละเอียดในแต่ละไลฟ์ของแชตเตอร์นี้นะคะว่าแต่ละไลฟ์ชื่ออะไรแต่ละไลฟ์เล่นแชตเตอร์ไหนแชตเตอร์นั้นชื่อว่าอะไรนะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวอีกไม่ตอบไม่ได้ว่าสักประมาณตอนไหนนะคะเดี๋ยวก็เธอจะทำเพลย์ลิสต์ไว้ในช่องเนาะว่าแบบเออเป็นการไลฟ์ในเรื่องอะไรเนาะเดี๋ยวกระเทยก็จะลงไปให้นะคะเอาไว้เดี๋ยวกระเทยก็จะแจ้งในชุมชนอีกทีเนาะวันนี้ก็จบเฟสกุหลาบและสัตตาของ 4.3 แล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่เลยหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ